Silent Hill เป็นซีรีส์ตระกูลเกมที่ถ้าถามเหล่าเกมเมอร์ว่าเสน่ห์ของมันคืออะไรลุงเชื่อว่าคำตอบที่ได้จะคล้ายคลึงกันว่ามันคือเกมที่มีเนื้อเรื่องที่เล่นกับจิตวิทยาและจุดจบของเกมแบบปลายเปิดที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้คิดวิเคราะห์ต่อยอดกันเองตามความเข้าใจบริบทของตัวเกมตามที่ตัวเองได้เล่นไปและมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดในแง่ของการตีความของผู้เล่นและนั่นเป็นจุดเด่นที่ทำให้เกมเมอร์หลายๆคนหลงรักเกมตระกูลนี้และวันนี้ลุงเองก็ถือโอกาสมาแชร์เนื้อเรื่องและการวิเคราะห์ตีความในมุมของลุงที่มีต่อเกม Silent Hill F มาให้ฟังกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Uncle Gag ช่องของลุงกากที่มีฝีมือการเล่นเกมกากเหมือนชื่อช่องคลิปนี้ลุงจะมาเล่าเนื้อเรื่องและวิเคราะห์ตีความตามความเข้าใจของลุงหลังจากเล่น Silent Hill F ได้ครบทุกฉากจบแล้วก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์ตีความในแบบของลุงใครที่ไม่ต้องการโดนสปอยหรือใครที่รับฉากกดดันหรือฉากรุนแรงไม่ไหวสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับและคลิปนี้ตั้งใจทำให้ละเอียดที่สุดที่ลุงจะทำได้ดังนั้นอาจจะมีความยาวพอสมควรใครดูรวดเดียวไม่จบก็กดติดตามลุงเอาไว้จะได้กลับมาดูต่อทีหลังได้ง่ายๆครับ Silent Hill F ในภาคใหม่นี้เรียกว่าเปลี่ยนโฉมยกชุดตั้งแต่เซตติ้งฉากหลังของเรื่องที่เปลี่ยนมาเป็นประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี 1960 หรือยุคโชวะที่ 35 ยุคโชวะนี่ถือว่ายาวนานมากนะครับตั้งแต่ปี 1926 ถึง 1989 รวมๆก็ 63 ปีรวมไปถึงระบบคอมแบทหรือระบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนเป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวมี Counter Attack มีระบบความทนทานของอาวุธซึ่งก็เปรียบเทียบกับภาคที่ใช้อาวุธปืนที่ต้องบริหารจำนวนกระสุนภาคนี้ก็ต้องบริหารความทนทานของอาวุธให้ดีรวมไปถึงสภาพจิตใจของตัวละครที่เกี่ยวโยงกับการโจมตีเช่นกันเรียกว่ายกเครื่องกันใหม่แทบหมดทีเดียวขอออกตัวย้ำไว้ก่อนว่าการวิเคราะห์ตีความเนื้อเรื่องฉากจบและส่วนอื่นๆที่น่าสนใจในคลิปนี้ของลุงมาจากการวิเคราะห์จากประสบการณ์การเล่นของตัวลุงเองโดยตรงและจะเป็นการแบ่งเป็นแต่ละหัวข้อเป็นช่วงๆไปเพื่อพยายามให้ง่ายต่อการรับชมนะครับ Silent Hill F ไม่ใช่แค่เกมสยองขวัญหลอนๆแต่เล่าเรื่องราวของการต่อสู้กับความกดดันความคาดหวังทางสังคมความรู้สึกผิดบาปในใจและขนบธรรมเนียมที่รัดรึงระบบสังคมแบบปิตาธิปไตยคือระบบที่ผู้ชายเป็นศูนย์กลางมีอำนาจเหนือกว่าผู้หญิงในด้านต่างๆและการเลือกทางเดินในแบบที่ตัวเองต้องการลุงจะสรุปเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบวิเคราะห์การเดินทางของตัวเอกและที่สำคัญที่สุดตีความฉากจบทุกรูปแบบอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่ลุงจะเข้าใจมันได้ครับช่วงที่ 1 บทนำสถานที่ความหลอนแห่งใหม่เอบิซุงาโอกะคือเมืองชนบทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นฉากหลังในภาคนี้เมืองที่ดูจะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายตามรูปแบบชนบททั่วๆไปเป็นเรื่องปกติที่หมู่บ้านตามชนบทยังคงยึดถือและมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยชาวบ้านเชื่อว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นก๊าซพิษและภัยพิบัติต่างๆนั้นเกิดจากการลงโทษของเทพมังกรน้ำจึงเกิดพิธีบูชาเทพมังกรน้ำเรื่อยมาเพื่อให้หมู่บ้านเกิดความสงบสุขจนกระทั่งมีพระรูปหนึ่งได้เข้ามาเปลี่ยนความเชื่อของคนในหมู่บ้านว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ช่วยให้หมู่บ้านเอบิซุงาโอกะรอดพ้นก๊าซพิษและภัยพิบัติต่างๆจากเทพมังกรน้ำก็คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านจึงเปลี่ยนไปสักการะบูชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แทนซึ่งแกนนำในการบูชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็มาจากตระกูลของซากุโกะและพ่อที่เป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเซนเนนซุงิหรือศาลเจ้าพันปีนั่นเองจนเมื่อเวลาผ่านไปเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จนไหม้เป็นเท่าฐานชาวบ้านที่เคยบูชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเสื่อมศรัทธาและค่อยๆหายไปเหลือทิ้งสถานที่แห่งนี้ไว้เป็นเพียงสถานที่ทิ้งเครื่องมือเครื่องใช้เก่าๆแทนและเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ชาวบ้านหันไปบูชาเทพอินาริเทพแห่งกสิกรรมพืชพันธุ์ธัญญาหารและความอุดมสมบูรณ์ซึ่งตามความเชื่อที่บอกเล่ามาแต่โบราณของชาวญี่ปุ่นมีการเรียกเทพเจ้าด้วยความรู้สึกคุ้นเคยอย่างโออินาริซังหรือโอคิตสึเนะซังที่แปลว่าจิ้งจอกและตระกูลที่ได้ประโยชน์จากการบูชาเทพอินาริของชาวบ้านก็คือตระกูลซึเนคิซึ่งเป็นตระกูลที่นับถือเทพเจ้าอินาริโดยจะสังเกตได้จากบันทึกต่างๆในทำนองที่ว่าหากเมื่อใดก็ตามหมู่บ้านเกิดวิกฤตตระกูลของเราจะได้ประโยชน์จากวิกฤตนั้นสิ่งนี้อาจทำให้ตระกูลซึเนกิกลายเป็นตระกูลที่มีอำนาจและทรงอิทธิพลอย่างมากในเมืองเอบิซึงาโอกะและเมื่อความศรัทธาที่มีต่อเทพอินาริแผ่ขยายออกไปก็ก่อให้เกิดเป็นลัทธิการบูชาเทพอินาริหรือเทพจิ้งจอกขึ้นโดยจะต้องมีการสังเวยหญิงพรหมจรรย์ที่ถูกเลือกให้แต่งงานกับตระกูลจิ้งจอกเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างเช่นเพื่อรักษาพลังอำนาจของตระกูลหรือเพื่อรักษาประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
หรือเพื่อปกป้องเมืองจากคำสาปหรือแม้กระทั่งตามหลักความเชื่อเพื่อปกป้องหมู่บ้านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติตรงจุดนี้ผู้เล่นจะต้องเป็นผู้ค้นหาคำตอบด้วยตัวเองแต่ก็มีสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์และต้องการขัดขวางพิธีกรรมการแต่งงานของจิ้งจอกอยู่เช่นกันนั่นคือซึคุโมงามิวิญญาณที่เกิดจากสิ่งของต่างๆที่ถูกทอดทิ้งรวมเข้ากับเทพมังกรน้ำที่ผู้คนเคยศรัทธาโดยสาเหตุที่ซึคุโมงามิพยายามเข้าขัดขวางพิธีกรรมการแต่งงานของจิ้งจอกนั้นอาจจะเพราะต้องการให้พลังอำนาจและแรงศรัทธาของจิ้งจอกลดลงและศรัทธาเหล่านั้นเกิดการย้ายฝั่งกลับมาเป็นของตนก็เป็นได้อาจกล่าวได้ว่าใน Silent Hill F มันไม่ใช่เพียงแค่ความหลอนในจิตใจในแง่จิตวิทยาเพียงอย่างเดียวแต่อาจจะมีเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อลัทธิคำสาปและเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสาเหตุที่ลุงวิเคราะห์ไปในแนวทางนี้เพราะการที่เราจะได้ฉากจบอื่นๆมันจำเป็นต้องทำเงื่อนไขตามที่กำหนดซึ่งเงื่อนไขที่ว่ามันมีส่วนประกอบของทั้งโลกความเป็นจริงและโลกทางวิญญาณนั่นก็คือยาเม็ดสีแดงสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของโลกความเป็นจริงที่ไว้ใช้รักษาอาการปวดหัวของฮินาโกะแต่สามารถเสพติดและทำให้เกิดอาการหลอนดาบวิญญาณหรือดาบศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้ไม่ควรมีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่มันกลับมีและมันสามารถใช้กำจัดพวกอสุรกายสัตว์ประหลาดแถมตัวดาบเองยังสามารถฟื้นความทนทานตัวเองได้หากไม่ได้ทำการชำระล้างดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นใน Silent Hill F สามารถเกิดจากคำสาปแต่ส่งผลในโลกแห่งความเป็นจริงได้เช่นหากไม่มีเทพเจ้าปกปักรักษาเมืองอาจทำให้เมืองเกิดความพังพินาศจากภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เป็นได้ตัวละครที่สำคัญใน Silent Hill F เนื้อเรื่องอันซับซ้อนนี้ถูกสร้างสรรค์โดยริวคิชิ 07 ผู้เขียนฮิงูราชิเวนเดครายหรือชื่อภาษาไทยแว่วเสียงเรไรซึ่งแกเด่นในเรื่องความมืดมนและปมปริศนาทางจิตใจเรามาทำความรู้จักกับตัวละครที่จะต้องแบกรับชะตากรรมนี้กันก่อนครับเริ่มที่ปุ่มหลังของตัวละครกันก่อนกันละกันชิมิสุฮินาโกะตัวเอกของภาคนี้เป็นนักเรียนหญิงม.ปลายที่มีสายเลือดพิเศษและมีพลังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมาจากการเกิดของเธอภายใต้วันที่พระจันทร์สีน้ำเงินที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งกับบทบาทที่สังคมคาดหวังจากการเป็นผู้หญิงที่ดีตามขนบของสตรีญี่ปุ่นในยุคโชวะโดยตัวฮินาโกะเองในตอนเด็กเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเหมือนผู้ชายเล่นเหมือนผู้ชายเล่นกับเพื่อนผู้ชายและมีความสามารถทางร่างกายจากการที่เป็นนักกรีฑาด้วยอีกทั้งตอนเริ่มเกมจากบทสนทนาที่ทะเลาะกับพ่อแม่ทำให้ลุงทราบว่าฮินาโกะไม่ได้ต้องการจะแต่งงานด้วยการคลุมถุงชนหรือเป็นเจ้าสาวสังเวยตามขนบธรรมเนียมประเพณีของหมู่บ้านซึ่งบทสนทนานั้นจะชี้ให้เห็นว่าจุนโกะผู้พี่นั้นเป็นสตรีที่เพียบพร้อมพ่อแม่ชื่นชมว่าเป็นลูกกตัญญูอาจจะเพราะยอมแต่งงานตามขนบหรือจะแต่งงานเพื่อใช้หนี้ให้พ่อก็แล้วแต่จะวิเคราะห์แต่ไม่ใช่กับฮินาโกะที่ใจหนึ่งก็ปฏิเสธการแต่งงานเพราะไม่อยากเป็นอย่างแม่ที่ต้องยอมพ่อในทุกๆอย่างไม่มีปากมีเสียงหรือแม้แต่เหมือนพี่ที่หลังแต่งงานไปแทบไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลยหรือจากในบันทึกที่เจอก็มีการระบุไว้ว่าเมื่อได้เจอพี่หลังแต่งงานไปแล้วพี่ดูสู้ผอมและดูโทรมลงไปทุกครั้งที่เจอด้วยสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่อาจทำให้ฮินาโกะมองว่าการแต่งงานเป็นการสูญสิ้นตัวตนโดยสิ้นเชิงไปตลอดกาลและต้องพร้อมเป็นเบี้ยล่างของสามีและครอบครัวสามีตลอดไปแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะยอมแต่งเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกผิดบาปในใจที่มีต่อขนบธรรมเนียมประเพณีและรู้สึกอกตัญญูต่อพ่อแม่พ่อและแม่ฮินาโกะรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรงกับลูกพ่อของฮินาโกะเป็นคนที่มักจะแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงต่อหน้าลูกๆและแม่ในสายตาฮินาโกะคือผู้ที่เลือกจะยอมจำนนต่อการถูกกระทำและฮินาโกะมีความรู้สึกต่อต้านการแต่งงานแบบคลุมถุงชนหรือจริงๆแล้วมันอาจเป็นการเส้นสังเวยให้กับตระกูลซึนากิตามจารีตประเพณีของทั้งจุนโกะผู้พี่และฮินาโกะผู้น้องที่ต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้ทำให้เธอไม่เคยได้สัมผัสแบบอย่างของความเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งจากแม่และสร้างความคับแค้นใจที่ถูกกดทับที่มีต่อพ่อไว้รอวันระเบิดหรือไม่ก็แตกสลายจุนโกะพี่สาวของฮินาโกะคือภาพลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบตามขนบสังเกตได้จากบทสนทนาในตอนเริ่มเกมว่าจุนโกะเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมและความกตัญญูที่พ่อแม่พูดถึงอาจจะมาจากการที่ยอมแต่งงานตามที่พ่อแม่ต้องการแต่การที่จุนโกะแต่งงานออกไปก็ทำให้ฮินาโกะอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งและเผชิญหน้ากับแรงกดดันทางสังคมตามลำพังทั้งที่จุนโกะเป็นที่พึ่งเดียวของฮินาโกะตั้งแต่เล็กจนโตชูเพื่อนชายคนสนิทตั้งแต่วัยเยาว์ที่คอยช่วยเหลือและปกป้องฮินาโกะมาโดยตลอดเป็นคนที่ต้องการให้ฮินาโกะเป็นเพื่อนซีหรือคู่หูคนเดิมตลอดไป
เนื่องด้วยชูและฮินาโกะเล่นด้วยกันแบบเด็กผู้ชายชูอาจมองฮินาโกะในฐานะเพื่อนผู้ชายมาตั้งแต่เด็กสิ่งนี้ผู้เล่นจะสามารถเรียนรู้ได้จากบันทึกต่างๆที่เกี่ยวกับการเล่นสงครามอวกาศซึ่งจะเป็นฉากจบไอคอนิกของเกม Silent Hill แทบทุกภาคส่วนชูเองก็ปฏิเสธที่จะมองเห็นการเติบโตของฮินาโกะในฐานะผู้หญิงตามเพศสภาพที่เปลี่ยนไปและชูก็เป็นสัญลักษณ์ของอดีตที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของอนาคตซากุโกะเพื่อนร่วมชั้นที่สะท้อนถึงความโดดเดี่ยวและความกลัวต่อความคาดหวังเรื่องการแต่งงานและบทบาททางสังคมในฐานะสตรีเช่นเดียวกับฮินาโกะบันทึกของแม่ซากุโกะในเกมจะทำให้เราทราบว่าซากุโกะไม่ใช่เด็กปกติแต่มีภาวะ mild autism หรือภาวะออทิซึมระดับหนึ่งซึ่งจะทำให้มีปัญหาด้านการเข้าสังคมทำให้การมีเพื่อนเป็นเรื่องยากสำหรับซากุโกะและฮินาโกะเป็นคนที่ซากุโกะรู้สึกสนิทมากที่สุดและนับว่าฮินาโกะเป็นเพื่อนสนิทของเธอด้วยความที่ซากุโกะอยู่ในตระกูลที่ดูแลศาลเจ้าพันปีซึ่งทำหน้าที่ดูแลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เธอจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเทพจิ้งจอกและตระกูลซึเนกิของโคโตยุกิริงโกะเพื่อนร่วมชั้นอีกคนของฮินาโกะที่สะท้อนถึงความอิจฉาริษยาริงโกะมีความอิจฉาฮินาโกะที่สนิทสนมกับชูไปไหนก็ตัวติดกันและชูมักจะคอยเรียกหาห่วงใยและปกป้องฮินาโกะอยู่เสมอโดยแทบจะไม่เห็นริงโกะอยู่ในสายตาจากบันทึกของริงโกะเราจะทราบได้ทันทีว่าเธอรักชูมากจนน่ากลัวในบันทึกตอนหนึ่งเธอเขียนบรรยายไว้ว่าเธอสามารถมอบทุกอย่างทั้งกายทั้งใจของเธอให้กับชูได้ในขณะเดียวกันก็อยากจะกลืนกินชูลิ้มรสเครื่องในของชูความรักของริงโกะล้นจนน่ากลัวด้วยเหตุนี้ทำให้ริงโกะได้ก่อร่างสร้างความเกลียดชังต่อตัวฮินาโกะอย่างรุนแรงความริษยาของริงโกะส่วนหนึ่งเกิดจากการจะเป็นให้ได้แบบฮินาโกะแต่ตัวเองไม่มีความกล้าหาญพอที่จะฝืนชะตากรรมเลือกทางเดินของตัวเองแต่เลือกที่จะเป็นสตรีตามขนบของหมู่บ้านโคโตยุกิหรือชายหน้ากากจิ้งจอกทายาทคนสุดท้ายของตระกูลซึเนคิและเป็นลูกนอกสมรสมีการกล่าวถึงในบันทึกของตระกูลว่าทายาทรุ่นก่อนหน้าของตระกูลซึเนกิถูกกำจัดไปด้วยโรคประหลาดซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากคำสาปทำให้โคโตยุกิเป็นทายาทที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวจึงได้กลับมารับหน้าที่เป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลและตัวเขาสะท้อนถึงความสมบูรณ์แบบและอยู่ในกรอบตามขนบที่ถูกตีกรอบไว้โคโตยุกิพบเจอกับฮินาโกะครั้งแรกในตอนเด็กที่สนามเด็กเล่นและได้ฮินาโกะช่วยไว้จากการถูกสุนัขจิ้งจอกกัดโคโตยุกิถูกเลี้ยงดูมาด้วยความเข้มงวดเพื่อเหตุผลบางประการของตระกูลโดยเราจะได้เจอบันทึกที่โคโตยุกิระบายความอัดอั้นที่ถูกกดเอาไว้และทำตามความต้องการของแม่เช่นเมื่อได้เป็นทายาทแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนั่นแหละที่แม่บอกฉันซึ่งโคโตยุกิยอมก้มหน้ารับทุกอย่างเพื่อเป้าหมายเดียวคือการได้แต่งงานกับฮินาโกะช่วงที่2เนื้อเรื่องการเดินทางสู่ความย้อนแย้งในจิตใจและการเดินทางในเมืองต้องคำสาปม่านหมอกดอกไม้และความสยองในเอบิซึงาโอกะเรื่องราวความสยองเริ่มต้นเมื่อฮินาโกะทะเลาะกับพ่อแม่เรื่องการแต่งงานที่ตัวเองรู้สึกไม่เต็มใจจึงได้วิ่งออกจากบ้านเพื่อไปหาเพื่อนๆที่ร้านขนมจิซึรุยะระหว่างทางที่กำลังลอดผ่านช่องแคบไปก็ได้ยินเสียงของชาวบ้านนินทากันว่าไม่ว่าจะฟังยังไงก็โดนจิ้งจอกเข้าสิงชัดๆแล้วดันไปเลือกบ้านที่โดนท่านอินาริสาปเนี่ยนะนั่นทำให้ลุงมั่นใจว่าหมู่บ้านนี้มีคำสาปของเทพอินาริหรือเทพจิ้งจอกอยู่แน่นอนและบ้านที่เป็นผู้โชคดีถูกเลือกในรอบนี้ก็คือครอบครัวของฮินาโกะถ้าจะถามว่าทำไมต้องเป็นฮินาโกะลุงจะบอกเหตุผลในการวิเคราะห์ฉากจบในช่วงท้ายคลิปนะครับเมื่อฮินาโกะเดินทางมาถึงร้านจิซึรุยะก็ได้พูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนเหมือนเด็กม.ปลายทั่วๆไปทันใดนั้นก็เริ่มมีหมอกทึบที่เป็นลักษณะของปรากฏการณ์ไซเรนฮิลค่อยๆคืบคลานเข้าหาฮินาโกะและเพื่อนๆโดยซากุโกะเป็นคนแรกที่โชคร้ายถูกดอกฮิกัมบานะที่มาพร้อมกับหมอกกลืนกินเป็นศพแรกฮินาโกะและเพื่อนๆจึงต้องวิ่งกระจัดกระจายกันไปเพื่อเอาชีวิตรอดขณะนั้นเองฮินาโกะพบกับสิ่งที่น่าสยองกว่าที่มาพร้อมกับหมอกนั่นคือเหล่าอสูรกายรูปร่างคล้ายหลุดออกมาจากขุมนรกอเวจีตามไล่ล่าเพื่อเอาชีวิตฮินาโกะจำต้องลุกขึ้นสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจนสามารถเดินทางกลับมาที่ร้านจิซึรุยะเพื่อมาอำลาซากุโกะที่กลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วฮินาโกะเปลี่ยนความโศกเศร้ากลายเป็นความคลั่งแค้นและเข้าต่อสู้กับอสูรกายเหล่านั้นแล้วจู่ๆอาการปวดหัวเรื้อรังก็กำเริบทำให้เธอหมดสติไปเมื่อฟื้นขึ้นมาฮินาโกะพบว่าตัวเองอยู่ในศาลเจ้าลึกลับแห่งหนึ่งที่มีเครื่องเส้นบูชาอยู่ข้างหน้า
ต้องบอกว่าในเกมนี้จะมีโลกแห่งความจริงและโลกแห่งความหลอนซึ่งในภาคนี้จะเรียกว่าดาร์กชายนะครับหรือศาลเจ้าทมินนั่นเองโดยเมื่อใดก็ตามที่ฮินาโกะมีอาการปวดหัวสติเริ่มลางเลือนหรือหมดสติฮินาโกะจะสลับไปมาระหว่างโลกจริงและดาร์กชายนะครับในการวิเคราะห์ของลุงที่แห่งนี้สามารถเปรียบเสมือนสถานที่ที่ฮินาโกะสร้างขึ้นในจิตใจที่ยอมรับกับการแต่งงานยอมรับขนบธรรมเนียมของหมู่บ้านลุงสังเกตจากมันเป็นสถานที่ที่มีระเบียบสวยงามแต่กลับมืดมิดเหมือนขุมนรกเทียบได้กับการได้รับความมั่นคงมั่งคั่งแต่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวไร้อิสระและมืดมิดตลอดกาลส่วนอีกโลกคู่ขนานด้านนอกอาจจะเป็นตัวตนของฮินาโกะที่ยังอยู่ในหมู่บ้านพยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากวังวนคำสาปนี้ครับและที่นี่ฮินาโกะได้พบกับชายลึกลับที่สวมหน้ากากจิ้งจอกเข้ามาช่วยเหลือไว้ในขณะที่กำลังหาทางหนีออกจากศาลเจ้าชายจิ้งจอกได้บอกฮินาโกะให้เดินตามเข้ามาลึกเข้าไปในศาลเจ้าด้านในที่ซึ่งมีเฉพาะผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูศาลเจ้าฮินาโกะก็ได้ถูกพลังลึกลับกระแทกจนหมดสติไปและกลับมาสู่โลกความจริงโดยมีชูเพื่อนชายคนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กพยายามปลุกเธอให้ฟื้นและทั้งสองคนก็พบว่าในเมืองเอบิซุงาโอกะไม่หลงเหลือร่องรอยของผู้คนอยู่เลยส่วนรินโกะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็หายตัวไปด้วยทั้งสองจึงเริ่มเดินทางออกตามหารินโกะด้วยกันโดยเริ่มจากการเดินทางไปบ้านของรินโกะเผื่อว่าเธอจะหนีกลับไปที่บ้านทางเดินที่พาไปสู่บ้านรินโกะนั้นจะเต็มไปด้วยทุ่งนาระหว่างที่คุยกับชูอยู่แถวทุ่งนาจู่ๆชูก็หายตัวไปเหลือไว้เพียงตัวของฮินาโกะที่อยู่กลางทุ่งนาที่เต็มไปด้วยม่านหมอกและที่นี่เราจะได้เจอกับปริศนาหุ่นไล่กาที่ลุงคิดว่าสามารถนับว่าเป็นไอคอนของเกมภาคนี้ด้วยลีลาการโพสท่าชี้ทางที่สง่างามเป็นเอกลักษณ์เมื่อผ่านมาได้เราจะเดินทางมาถึงบ้านของรินโกะเป็นคนที่มีใจให้ชูอยากให้ชูหันมาสนใจและอิจฉาความสนิทสนมที่ชูมีให้กับฮินาโกะถึงแม้ฮินาโกะจะบอกว่ามองชูเป็นแค่เพื่อนคู่หูตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดก็ตามทั้ง3ได้พบว่าสะพานของหมู่บ้านที่จะเชื่อมต่อออกไปยังโลกภายนอกนั้นถูกตัดขาดจึงต้องตัดสินใจหาทางออกทางอื่นแทนโดยมีแผนจะเดินทางผ่านภูเขาไปทางไร่วาซาบิชูจึงอยากให้ช่วยเตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเผื่อไว้ระหว่างเดินทางฮินาโกะจึงอาสาจะลงไปเอาที่ชั้นล่างโดยมีรินโกะตามมาด้วยระหว่างนั้นเองฮินาโกะได้สังเกตเห็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ตนเองเคยเล่นตอนเด็กออกมาเตือนว่าให้ระวังรินโกะไว้ให้ดีไม่ทันขาดคำฮินาโกะก็ถูกรินโกะผลักตกบันไดจนสลบไปและสลับกลับมายังดาร์กชายซึ่งรอบนี้ฮินาโกะจะเข้ามาในส่วนที่ลึกขึ้นและเธอต้องตกตะลึงในสิ่งที่เจอเบื้องหน้านั่นคือสิ่งที่ดูคล้ายกับซากุโกะเพื่อนของเธอที่ตายไปแล้วแต่กลับมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยรูปโฉมที่น่าสยดสยองในชุดมิโกะเมื่อกำจัดซากุโกะได้ในจังหวะสุดท้ายเธอจะพยายามวิ่งเข้ามาทำร้ายฮินาโกะชายจิ้งจอกได้วิ่งเข้ามาปกป้องและขับไล่ซากุโกะออกไปจากศาลเจ้าจากนั้นชายจิ้งจอกจะนำทางเราเข้าไปพื้นที่ด้านในที่ห้ามสิ่งใดก็ตามที่มีมลทินเข้าไปภายในโดยเด็ดขาดขณะที่เรากำลังดื่มน้ำเพื่อชำระล้างมลทินฮินาโกะกลับมองเห็นน้ำนั้นเป็นลาวาและเผลอดื่มเข้าไปทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงออกมาเตือนว่าอย่าเชื่อชายจิ้งจอกแล้วภาพก็ตัดไปฮินาโกะกลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริงและฟื้นจากการสลบตรงบันไดที่บ้านรินโกะด้วยการปลุกของชูพร้อมกับแขนเสื้อนักเรียนที่ขาดไป1ข้างแบบไม่รู้สาเหตุทั้ง3ได้ออกเดินทางต่อไปยังบ้านของชูซึ่งเป็นที่หมายต่อไปแต่ต้องเปลี่ยนแผนกลางทางและมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนแทนเพราะมีเหล่าอสูรกายขวางเส้นทางหลักอยู่เต็มไปหมดเมื่อมาถึงโรงเรียนชูอาสาจะไปหากุญแจเพื่อเปิดทางไปต่อแต่รินโกะงอแงเพราะอยากจะอยู่กับชู2 ต่อ 2เพื่อตัดความรำคาญฮินาโกะจึงอาสาออกไปหากุญแจเองเมื่อฮินาโกะกลับมาชูอยากให้ฮินาโกะพักผ่อนสักหน่อยแล้วฮินาโกะก็หลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนเมื่อฮินาโกะหลับไปก็กลับเข้ามาสู่ดาร์กชายอีกครั้งโดยมีชายจิ้งจอกคอยดูแลอยู่ข้างๆจากนั้นฮินาโกะก็เดินลึกเข้าไปในศาลเจ้าตามการนำทางของชายจิ้งจอกการกลับมาศาลเจ้าครั้งนี้เป็นการกลับมาเพื่อฆ่าเพื่อนๆของเธอทุกคนเริ่มด้วยรินโกะที่ต้องกรีดร้องและจบชีวิตอย่างทุกข์ทรมานด้วยการถูกฮินาโกะหย่อนลงบ่อลาวาจุดนี้สามารถสะท้อนให้เราเห็นรูปแบบการตายด้วยไฟริษยาของรินโกะได้เช่นกันรายที่2คือซากุโกะเพื่อนที่กลัวความมืดและการถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวถูกฮินาโกะทิ้งให้ร้องโหยหวนจากการถูกขังให้ตายอย่างโดดเดี่ยวในความมืดมิดที่เธอกลัวอย่างสุดหัวใจรายสุดท้ายชูที่ตายอย่างอนาถด้วยการแขวนคอ
การที่ชูตายในโลกหลอนด้วยการถูกบีบคอหรือแขวนคอสามารถสื่อให้เห็นถึงความรู้สึกของฮินาโกะที่ว่าความรักและความหวังดีของชูได้กลายเป็นบ่วงรัดคอที่บีบคั้นเธอลุงเล่นทีแรกยอมรับว่างงไม่เข้าใจอะไรเลยค่อยๆตีความจนเข้าใจได้ว่ามันคือการที่ฮินาโกะต้องตัดความสัมพันธ์กับทุกคนที่อยู่รอบตัวหากเธอต้องการจะเข้าพิธีแต่งงานกับจิ้งจอกนั่นเองครับฮินาโกะตื่นขึ้นจากการพลอยหลับไปที่โรงเรียนก็ไม่พบเพื่อนทั้งสองคนฮินาโกะจึงตัดสินใจออกเดินทางต่อไปยังบ้านของชูโดยเชื่อว่าทั้งสองน่าจะเดินทางล่วงหน้ากันไปก่อนแล้วเมื่อมาถึงฮินาโกะหยิบรูปของชูขึ้นมาดูและได้ยินเสียงเปิดประตูจึงเข้าใจว่าเป็นชูแล้วเดินไปเปิดกลับกลายเป็นถูกมือของสัตว์ประหลาดร่างใหญ่กระชากคอแล้วโยนออกไปนอกบ้านทำให้สลบไปและแน่นอนว่าเมื่อหมดสติฮินาโกะจะสลับไปอีกมิติหนึ่งอีกครั้งแต่รอบนี้ฮินาโกะจะต้องอดทนรับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในการทำพิธีกรรม3อย่างเพื่อเป็นเจ้าสาวของจิ้งจอกอย่างเต็มตัวตุ๊กตาเด็กผู้หญิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาเตือนเธออีกครั้งว่าให้รีบหนีไปซะมันจะสายเกินแก้แต่ไม่ว่าตุ๊กตาจะเตือนยังไงฮินาโกะก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าทำพิธีกรรมต่อไปซึ่งลุงวิเคราะห์พิธีกรรมแต่ละอย่างไว้แบบนี้ครับพิธีการแรกการตัดแขนแล้วใส่แขนจิ้งจอกเข้ามาแทนพิธีกรรมนี้เปรียบเทียบได้กับการทำลายความสามารถในการกระทำและตัดขาดความสามารถที่จะเลือกเส้นทางชีวิตหรือสูญเสียการควบคุมของตนเองโดยสมบูรณ์ถ้าเปรียบเทียบในเชิงสัญลักษณ์ให้เข้าใจง่ายก็คือต้องทำให้ฮินาโกะไม่สามารถใช้กำลังต่อต้านและต้องถูกควบคุมโดยจิ้งจอกเท่านั้นพิธีกรรมที่2การตีตราที่หลังพิธีกรรมนี้เข้าใจง่ายและชัดเจนในตัวของมันครับมันคือการที่จิ้งจอกตีตราเป็นเจ้าของฮินาโกะและได้กลายเป็นทรัพย์สินของเทพเจ้าจิ้งจอกโดยไม่สามารถหันหลังกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไปพิธีกรรมที่3การเฉือนใบหน้าทิ้งแล้วสวมหน้ากากจิ้งจอกเข้าไปแทนอันนี้ก็เข้าใจได้แทบจะในทันทีว่าเป็นการทำลายตัวตนและอัตลักษณ์ของตัวเองทิ้งและเป็นการสวมบทบาทใหม่ในฐานะคนของตระกูลจิ้งจอกเต็มตัวไม่สามารถกลับไปเป็นฮินาโกะคนเดิมได้อีกตลอดไปคำเตือนของลุงครับใครใจไม่แข็งอย่าไปหาดูฉากที่ว่ามานะครับกดดันความรู้สึกเอาเรื่องเลยแหละหลังผ่านการทำพิธีกรรมทั้งหมดด้วยความทรมานแสนสาหัสฮินาโกะจะกลายเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกเต็มตัวที่มีพลังพิเศษและรูปแบบการโจมตีที่ไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปหลังจากนั้นชายจิ้งจอกจะนำทางฮินาโกะเดินเข้าไปยังห้องโถงปลายทางที่มีบรรดาเหล่าจิ้งจอกยืนต้อนรับตลอดทางไปจนเจอแม่หมอที่ทำพิธีให้ที่คาดว่าจะเป็นพิธีต้อนรับความเป็นเจ้าสาวของฮินาโกะและขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นฮินาโกะก็เหลือบไปเห็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเตือนว่าโปรดจำไว้ชื่อของเธอคือชิมิสุฮินาโกะจู่ๆแม่หมอที่กำลังทำพิธีกลับพยายามโจมตีฮินาโกะปรากฏว่าแม่หมอที่ทำพิธีก็คือรินโกะที่มีใบหน้าเป็นลาวาเหลวห้อยลงมาอย่างน่ากลัวซึ่งเข้าใจได้เพราะรินโกะตายด้วยลาวาบทสนทนาระหว่างทั้งสองคนในตอนนี้คือฮินาโกะพยายามบอกว่าได้ทำตามความปรารถนาของเธอแล้วนั่นหมายถึงเธอได้ตัดสินใจแต่งงานกับจิ้งจอกซึ่งจะทำให้แยกขาดจากชูเป็นการถาวรฮินาโกะขอให้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะตนเองจะหายไปจากชีวิตของทั้งรินโกะและชูแล้วก็ขอให้รินโกะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่รินโกะเลือกที่จะลบฮินาโกะไปด้วยการฆ่าฮินาโกะด้วยมือของตนเองระหว่างการต่อสู้รินโกะจะพูดซ้ำๆคำว่าหลอกลวงมาตลอดเกลียดฉันเกลียดเธอซึ่งสิ่งนี้ตีความได้ว่ารินโกะไม่เคยเชื่อคำพูดของฮินาโกะที่ว่าเธอคิดกับชูแค่เพื่อนคู่หูมาโดยตลอดและถ้าเราเจอบันทึกต่างๆของรินโกะเราจะเข้าใจได้ว่าความเกลียดชังที่มีต่อฮินาโกะดูจะมากกว่าความรักที่มีให้ชูด้วยซ้ำครับส่วนฮินาโกะก็พูดว่าความสุขหรือความทุกข์ของเธอเป็นความรับผิดชอบของเธอเองนั่นคงหมายถึงถ้าชอบชูรินโกะควรเลือกที่จะสารภาพความรู้สึกของตัวเองออกไปหรือถามความรู้สึกของชูไม่ใช่เลือกที่จะเก็บเอาไว้แล้วทุกข์อยู่แบบนี้นั่นเองหลังการต่อสู้ฮินาโกะก็หมดสติไปอีกครั้งภาพตัดกลับมาที่โลกความจริงฮินาโกะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังและเข้าไปรับเธอได้ยินเสียงแม่ของเธอและเสียงชูตะโกนร้องเรียกชื่อรินโกะพร้อมกับเสียงกรีดร้องของรินโกะหลังจากนั้นจุนโกะพี่สาวของฮินาโกะก็ได้เผยตัวตนให้เราได้เห็นจุนโกะที่ใส่หน้ากากคล้ายปีศาจนกเดินเข้ามาฮินาโกะเพื่อบอกว่าการที่ฮินาโกะยังอยู่ในสภาพมนุษย์แบบนี้แสดงว่ายังลังเลอยู่และจงเลือกเจตจำนงตามที่ตัวเองต้องการแต่ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าความเป็นมนุษย์ของฮินาโกะหมดไปนานแล้วจุดนี้สามารถตีความได้ว่าจุนโกะไม่ได้ให้ทางเลือกอะไรนอกจากฮินาโกะต้องเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกเท่านั้นเมื่อคุยกับพี่สาวจบฮินาโกะต้องเดินทางกลับไปยังบ้านของตัวเอง
ขณะนี้ทั้งหมู่บ้านเริ่มมีดอกฮิกังบานะพร้อมกับอสูรกายเกลื่อนกลาดไปหมดเมื่อเดินทางมาถึงบ้านฮินาโกะจะพบว่ามันกลายสภาพเป็นเหมือนประตูมิติเชื่อมบ้านตัวเองในปีก่อนและในปีถัดไปเราจำเป็นต้องไขปริศนาเพื่อเข้าห้องของตัวเองให้ได้หลังจากเข้ามาในห้องได้จะได้เห็นภาพในอดีตของตัวฮินาโกะและภาพในอดีตนั้นก็มองเห็นเราเช่นกันจึงได้เกิดการพูดคุยกันขึ้นโดยที่ฮินาโกะในอดีตพูดว่าเราเอาแต่หนีเราควรต้องฆ่ากันอย่างเต็มที่และฮินาโกะในอดีตก็ต้องการฆ่าตัวเราและทุกๆคนรวมไปถึงทำลายเมืองทั้งเมืองนี้ด้วยและบอกด้วยว่าชูไม่ได้มองฮินาโกะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำเป็นแค่เพื่อนในวัยเด็กที่ตัดกันไม่ขาดแค่นั้นเองถ้าฟังแล้วงงลุงจะตีความให้ครับฮินาโกะร่างอดีตคืออีกจิตใจหนึ่งของเราที่ยอมรับการเป็นเจ้าสาวของจิ้งจอกไปแล้วส่วนฮินาโกะที่เรากำลังเล่นอยู่คือจิตใจที่ไม่ยอมรับขนบประเพณีของหมู่บ้านและการแต่งงานที่ถูกคุมถุงชนเท่ากับว่าจริงๆแล้วฮินาโกะมีจิตใจลังเลแยกออกเป็น2ทางและไม่รู้ว่าควรที่จะเลือกทำตามความต้องการของตัวเองหรือยอมจำนนต่อขนบอย่างไหนมันจะดีกว่ากันและขอสปอยไว้เลยครับว่าในห้องนี้แต่ละฉากจบเราจะเห็นอดีตที่ไม่ซ้ำกันเลยถ้าเล่นจบแค่รอบเดียวรับรองว่าตีความเนื้อเรื่องยากมากครับหลังจากนั้นเราจะเดินทางมาเจอศพของเพื่อนเราแล้วก็ผ่านเข้าไปเจอพ่อกับแม่ของเราที่กำลังตั้งวงเฉลิมฉลองงานแต่งของเราด้วยการตั้งวงกินซากเน่ากันอยู่ถูกต้องแล้วครับเราต้องต่อสู้กับพ่อแม่ของเราที่กลายร่างเป็นอสุรกายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อชนะได้พ่อกับแม่จะกลับเป็นร่างคนและเดินออกจากบ้านไปขณะที่ฮินาโกะวิ่งตามไปเปิดประตูบ้านจะพบกับอสูรกายตัวใหญ่ที่มีแขนข้างหนึ่งเป็นจิ้งจอกเหมือนกับเราสวมชุดชิโรมุคุหรือชุดเจ้าสาวที่กำลังฆ่าพ่อแม่ต่อหน้าต่อตาฮินาโกะอยู่ซึ่งเจ้าสาวนี้ก็คือตัวฮินาโกะเองที่ยอมรับการแต่งงานและผ่านพิธีกรรมต่างๆอย่างสมบูรณ์นั่นเองการที่ฮินาโกะในร่างเจ้าสาวฆ่าพ่อแม่ตัวเองในเชิงสัญลักษณ์ถือเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ฮินาโกะคิดมาตลอดว่าครอบครัวไม่เคยเป็นเซฟโซนและใจร้ายกับเธอมาตลอดไม่ว่าจะเป็นพ่อที่อารมณ์รุนแรงไม่เคยเข้าใจลูกทำตัวเป็นใหญ่ไร้เหตุผลและชอบบีบบังคับหรือแม่ที่วันๆเอาแต่ก้มหน้ายอมรับทุกสิ่งที่พ่อทำโดยไม่มีปากมีเสียงนั่นเองครับแล้วฮินาโกะก็เกิดความเครียดจนกลับเข้าไปในโลกศาลเจ้าอีกครั้งก็จะพบกับชายจิ้งจอกอยู่เคียงข้างดูแลเอาใจใส่ฮินาโกะเป็นอย่างดีและได้มอบเข็มกลัดรูปจิ้งจอกเพื่อเป็นหลักฐานว่าฮินาโกะเป็นของเขาแล้วซึ่งฮินาโกะก็ยอมรับมันแต่โดยดีหลังจากนั้นเราจะเดินทางแก้ปริศนาในศาลเจ้าเมื่อแก้ปริศนาทั้งหมดได้ก็จะเจอชายจิ้งจอกรอมอบแหวนแต่งงานให้และทำให้ประตูบานใหญ่เปิดออกภาพจะตัดกลับมายังโลกความเป็นจริงอีกครั้งฮินาโกะตื่นขึ้นมากลางดงดอกฮิกังบานะที่เบ่งบานและเลือดนองเต็มเมืองไปหมดฮินาโกะที่คราวนี้พร้อมจะระเบิดความคลั่งแค้นที่มีต่อบรรดาเหล่าอสูรกายได้ไล่ตามปีศาจในหมอกไปจนเมื่อเข้าถึงตัวปีศาจในหมอกซึ่งก็คือฮินาโกะในร่างเจ้าสาวจุนโกะพี่สาวของฮินาโกะก็ได้ปรากฏตัวออกมาและสั่งให้เจ้าสาวจิ้งจอกฆ่าฮินาโกะซะโดยให้เหตุผลว่าที่ทำแบบนี้ก็เพื่อตัวของฮินาโกะเองจุดนี้ลุงตีความได้ว่าพี่สาวของฮินาโกะนั้นเคยยอมรับชะตากรรมแบบนี้มาก่อนและต้องการให้ฮินาโกะรับชะตากรรมแบบตัวเองเช่นเดียวกันการที่ให้เจ้าสาวจิ้งจอกฆ่าฮินาโกะร่างมนุษย์ซะก็เพื่อตัดจิตใจอีกด้านที่ลังเลในการแต่งงานกับจิ้งจอกทิ้งให้เหลือจิตใจที่ยอมจำนนต่อเทพจิ้งจอกเพียงด้านเดียวครับจากนั้นภาพก็ตัดมายังโลกในศาลเจ้าคราวนี้ฮินาโกะในร่างจิ้งจอกซึ่งเป็นด้านจิตใจที่ยอมรับการแต่งงานกับจิ้งจอกก็ได้เดินไปเข้าพิธีสุดท้ายเมื่อทำพิธีเสร็จดอกฮิกังบานะก็เริ่มกลืนกินร่างของฮินาโกะไปทั้งร่างและแตกออกกลายร่างเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกร่างสมบูรณ์ในชุดชิโรมุคุภาพตัดกลับมาโลกความจริงร่างมนุษย์ของฮินาโกะหายไปกลายเป็นร่างของฮินาโกะครึ่งจิ้งจอกแต่กลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริงแทนและต้องเดินทางกลับไปยังบ้านของตัวเองเมื่อเดินทางมาถึงบ้านฮินาโกะกลายร่างเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกสมบูรณ์อีกครั้งและทำการฆ่าพ่อแม่ตัวเองสามารถอิงการตีความของลุงได้จากฉากก่อนหน้าที่พ่อแม่ถูกฆ่าตายแบบเดียวกันเพียงแต่มันเกิดกันคนละมุมมองรอบแรกคือเรามองจากมุมของร่างมนุษย์แต่รอบนี้เหมือนเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าสาวจิ้งจอกถึงกลับมาที่บ้านเป็นการเล่าเรื่องให้เห็น2ด้านของจิตใจที่เชื่อมต่อเข้าหากันได้อย่างลงตัวจากนั้นภาพก็ตัดอีกครั้งฮินาโกะที่เป็นร่างมนุษย์ฟื้นขึ้นมาในโลกศาลเจ้าหลอนฮินาโกะจะเจอตุ๊กตาเด็กผู้หญิงมาแจ้งเตือนว่าให้ช่วยชิมิสุฮินาโกะด้วยฮินาโกะจะต้องเดินไปให้สุดทางเพื่อหาจุดสิ้นสุดของเรื่องนี้และนี่คือศึกการต่อสู้กันของจิตใจครั้งสุดท้ายสิ่งที่รอฮินาโกะอยู่ในห้องโถงพิธีกรรมสุดท้ายคือจุนโกะและเราจะเห็นความเครียดและความกลัวในจิตใจของฮินาโกะ
หลอนจนถึงขั้นต้องหยิบยาเม็ดสีแดงของชูมากินเพื่อบรรเทาอาการโดยที่จุนโกะเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าฮินาโกะกินยานี้และยานี้คืออะไรและพยายามเข้ามาหยุดไม่ให้ฮินาโกะกินยานี้อีกใช่ครับยานี้คือยาบรรเทาปวดที่ชูผสมขึ้นมาและให้ฮินาโกะกินเพื่อบรรเทาอาการปวดหัวเรื้อรังโดยที่ไม่เคยบอกตรงๆว่ามันมีผลทำให้เกิดอาการหลอนอย่างรุนแรงหากกินเกินขนาดและยังทำให้เกิดอาการเสพติดได้อีกด้วยจากนั้นเจ้าสาวจิ้งจอกก็ปรากฏตัวออกมาฮินาโกะโทษเจ้าสาวจิ้งจอกที่ช่วงชิงทุกอย่างของเธอไปทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่ตรงนี้ชี้ให้เราเห็นว่าหากฮินาโกะเลือกจะแต่งงานกับจิ้งจอกเพื่อรักษาขนบหรืออะไรก็ตามมันจะทำให้ฮินาโกะต้องตัดขาดจากคนรอบตัวและทุกสิ่งเหมือนทุกสิ่งถูกช่วงชิงไปทั้งหมดนั่นเองครับหลังจากนั้นก็จะเป็นศึกสุดท้ายระหว่างตัวเรากับเจ้าสาวจิ้งจอกชิโรมุคุถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางเนื้อเรื่องของ Silent Hill F ที่ตรงนี้และจะเดินทางเข้าสู่ฉากจบบังคับฉากแรกครับข้อมูลเพิ่มเติมในการสู้บอสชิโรมุคุสำหรับการเล่นครั้งแรกจะสังเกตได้ว่าเราสามารถตายได้ถึง3ครั้งก่อนที่จะตายจริงทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกขึ้นได้ภาพในแต่ละรอบจะเบลอขึ้นทุกครั้งเพราะมันเกิดจากฤทธิ์ยาเม็ดสีแดงครับและไอเทมในตัวเราจะเหลือแต่ยาเม็ดสีแดงเท่านั้นที่สามารถจะกินได้และกินไม่หมดด้วยเพราะให้มาเยอะมากจบในส่วนของเนื้อเรื่องไปแล้วมาช่วงที่3เราจะพูดถึงบอสในเกม Silent Hill กันครับบอสตัวแรกซากุโกะเป็นบอสหลักตัวแรกที่ฮินาโกะจะต้องเจอใน Dark Shrine ในโลกแห่งความเป็นจริงเธอถูกดอกไม้กลืนกินจนกลายเป็นศพแรกในเกมแต่ในศาลเจ้าเราเจอเธอในสภาพที่น่าสยดสยองในชุดมิโกะที่เธอชอบในเกมมีบันทึกไว้ว่าชุดมิโกะเป็นชุดที่ซากุโกะภูมิใจเมื่อได้ใส่ตอนทำงานพิเศษขายเครื่องรางในช่วงปีใหม่หลายคนอาจจะสงสัยว่าซากุโกะตายไปแล้วทำไมถึงมาอยู่สถานที่แห่งนี้ได้ในการตีความของลุงเมืองเอบิสึกาโอกะเป็นเมืองที่ยึดถือเรื่องความเชื่อขนบเทพเจ้าและคำสาปซากุโกะที่ตายในโลกความจริงอาจจะถูกคำสาปบางอย่างที่ทำให้กลายเป็นวิญญาณสิงสถิตมาปรากฏกายอยู่ที่นี่หากเราถูกซากุโกะฆ่าตายซากุโกะจะพูดว่าฉันช่วยฮินะไว้หรือฉันไม่อยากอยู่คนเดียวตรงจุดนี้ลุงตีความว่าซากุโกะพยายามจะเข้ามาขัดขวางการแต่งงานของฮินาโกะกับตระกูลจิ้งจอกเพราะซากุโกะเลือกยืนข้างซึคุโมะงามิที่เป็นอำนาจขั้วตรงข้ามกับเทพอินาริหรืออีกนัยยะหนึ่งคือซากุโกะรู้สึกเจ็บแค้นที่ฮินาโกะจะต้องแต่งงานกับตระกูลจิ้งจอกซึ่งนั่นทำให้ซากุโกะขาดเพื่อนและต้องรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวการที่ซากุโกะมักจะเรียกฮินาโกะว่าคนทรยศอาจจะมาจากการที่ฮินาโกะถูกคลุมถุงชนกับตระกูลซึเนกิไม่ว่าฮินาโกะจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าตระกูลซึเนกิที่บูชาเทพอินาริเป็นฝ่ายตรงข้ามกับซึงุโมะงามิที่ซากุโกะเลือกข้างยืนเมื่อฮินาโกะมีความเกี่ยวดองกับฝั่งจิ้งจอกซากุโกะอาจจะมองว่าฮินาโกะทรยศต่อตัวเขาครับส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งที่ลุงคิดคือฮินาโกะทะเลาะกับพ่อแม่และออกจากบ้านไปหาเพื่อนๆน่าจะมาจากเรื่องการถูกบังคับให้แต่งงานและเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะรู้เรื่องการคลุมถุงชนนี้ซากุโกะเองก็มีบันทึกที่เจอในเกมว่ามีภาวะไมล์ออทิซึมหรือภาวะออทิซึมระดับที่1ซึ่งจะทำให้มีปัญหาด้านการเข้าสังคมทำให้การมีเพื่อนเป็นเรื่องยากสำหรับซากุโกะและหากฮินาโกะต้องแต่งงานไปซากุโกะอาจจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวดังนั้นจึงเรียกฮินาโกะว่าคนทรยศที่ทิ้งเพื่อนไปแต่งงานก็ได้ครับบอสตัวที่2รินโกะนอกจากซากุโกะแล้วฮินาโกะยังต้องเผชิญหน้ากับรินโกะในรูปแบบของปีศาจด้วยตรงนี้ชัดเจนว่ารินโกะเป็นสัญลักษณ์ของความริษยาหรือความคับข้องใจรินโกะที่มีใจให้ชูแต่ชูกับเลือกที่จะใกล้ชิดกับฮินาโกะมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดรินโกะเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งสูงจากบันทึกของรินโกะที่เจอเจ้าตัวจะมีเขียนบอกไว้ประมาณว่าตัวเองทำตัวให้สูงโดยการกดคนอื่นให้ดูต่ำถึงมันจะดูเป็นเรื่องที่ผิดแต่ฉันก็ทำอีกทั้งยังเจอบันทึกที่ว่าฉันช่างเย่อหยิ่งเสียจริงตอนนี้ฉันถึงได้เข้าใจว่าความเกลียดชังและความอิจฉาที่ฉันมีต่อฮินาโกะเพราะเธอมีผู้ชายที่รักเธอนั้นมากเกินกว่าความรักที่ฉันมีต่อชูซะอีกและเราจะเห็นว่ารินโกะนั้นมีความรู้สึกเกลียดฮินาโกะเอามากๆจากการที่ฮินาโกะมีแต่ผู้ชายมารักทั้งที่ตัวเองดูจะเหนือกว่าฮินาโกะในทุกๆด้านจนอยากจะสู้กับฮินาโกะและสุดท้ายสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นใน Dark Shrine นอกจากนี้รินโกะยังดูเหมือนจะเป็นคนที่ต้องทำใจยอมรับขนบของหมู่บ้านและปฏิบัติตัวให้ดูเป็นสตรีที่สมบูรณ์แบบลึกๆรินโกะอาจจะอยากมีความกล้าหาญพอที่จะเลือกอนาคตของตัวเองแต่ไม่กล้าเดินออกจากจุดนั้นซึ่งต่างจากฮินาโกะที่รวบรวมความกล้าหาญที่จะไม่ปฏิบัติตามขนบเราจะเห็นประโยคที่ฮินาโกะพูดในตอนที่สู้กันว่าถ้าอยากมีความสุขก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงโชคชะตาซะ
ในสายตาของรินโกะเธอมองฮินาโกะเป็นทั้งคนทรยศที่อาจจะคิดว่าฮินาโกะมีใจให้กับชูแต่กลับไปแต่งงานกับคนอื่นโดยดูได้จากฉากที่รินโกะกำลังจะถูกหย่อนลงไปในลาวาและยังมองว่าฮินาโกะเป็นคนหลอกลวงผ่านการกระทำบันทึกและบทสนทนาระหว่างสู้กับนางที่นางพูดว่าหลอกลวงมาตลอดฉันเกลียดเธอจุดนี้ทำให้เห็นว่าความริษยาและเกลียดชังที่รินโกะมีต่อฮินาโกะมันมากจนสูญสิ้นความเชื่อใจในตัวเพื่อนไปโดยสมบูรณ์ทั้งที่ฮินาโกะเองก็พร่ำบอกอยู่เสมอว่าไม่เคยคิดอะไรกับชูไม่เคยไปเดทด้วยกันเป็นแค่คู่หูเพื่อนซีแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนความคิดของรินโกะไม่ได้การต่อสู้กับรินโกะในร่างลาวาเธอจะโจมตีเราด้วยไฟสิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์สื่อให้เห็นถึงความร้อนรุ่มอิจฉาริษยาเครียดแค้นที่อาจจะฝังอยู่ในจิตใจของเจ้าตัวบอสตัวที่3พ่อกับแม่เมื่อเดินทางมาถึงจุดที่ต้องกลับบ้านเป็นบ้านที่มีหลายมิติหลังจากเราแก้ปริศนาได้เราจะได้เข้ามายังห้องหนึ่งที่มีการจัดเลี้ยงซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันควรเป็นงานฉลองการแต่งงานของเราแต่ภาพอาหารอันโอชะในงานเลี้ยงที่ฮินาโกะมองเห็นกลับกลายเป็นซากเน่าจุดนี้สื่อให้เห็นถึงความเกลียดชังและการต่อต้านของฮินาโกะที่มีต่อขนบของหมู่บ้านอย่างเห็นได้ชัดส่วนภาพความทรงจำที่ฮินาโกะมีต่อพ่อนั้นพ่อคือสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายร่างกายใหญ่โตก็เปรียบได้กับการที่ทำตัวมีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือคนในครอบครัวส่วนแม่เองก็เป็นคนที่ยอมจำนนต่อการกระทำตามขนบของหมู่บ้านภายใต้ระบอบปิตาธิปไตยหรือก็คือการที่ชายเป็นใหญ่ซึ่งการที่แม่ไม่สามารถทำได้แม้แต่จะคัดค้านหรือปกป้องอะไรลูกได้เลยฮินาโกะอาจจะมองเห็นว่าแม่ก็เหมือนสัตว์ประหลาดไม่ต่างจากพ่อส่วนสิ่งที่ลุงสังเกตอีกอย่างในเกมนี้คือมีดอกฮิการบานะปรากฏอยู่บนสัตว์ประหลาดแทบทุกตัวในเกมนี้บอสพ่อแม่ก็เช่นกันโดยเฉพาะแม่นั้นมีดอกฮิการบานะปิดอยู่ที่ดวงตาหากเปรียบในเชิงสัญลักษณ์อาจกล่าวได้ว่าแม่จำเป็นต้องปิดหูปิดตาเมื่อเวลาที่พ่อกระทำการรุนแรงกับลูกๆถึงแม้จะมีห้ามปรามบ้างแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นและบทสนทนาระหว่างการต่อสู้นี้ก็เป็นเครื่องชี้ชัดถึงสิ่งที่ฮินาโกะมองพ่อแม่ว่าเป็นคนที่บังคับให้ลูกทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนั่นคือการแต่งงานตามขนบเพื่อใช้หนี้ให้พ่อแม่หากไม่ทำจะถือเป็นการเนรคุณและหลังจากกำจัดบอสพ่อแม่ลงได้ตรงนี้เป็นจุดที่เริ่มการมาบรรจบกันของฮินาโกะในโลกคู่ขนานระหว่างเจ้าสาวจิ้งจอกที่กลับมาฆ่าพ่อแม่ตนเองและฮินาโกะที่เป็นมนุษย์ซึ่งลุงจะอธิบายในภายหลังว่าทำไมฮินาโกะจึงมี2ร่างบอสตัวที่4ชิโรมุคุจริงๆแล้วชิโรมุคุคือชุดกิโมโนเจ้าสาวแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยเฮอันราวๆเมื่อ 1,200 ปีก่อนและยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้มีสีขาวล้วนซึ่งหมายถึงความบริสุทธิ์อีกทั้งยังหมายถึงการที่เจ้าสาวจะยอมรับวิถีของตระกูลเจ้าบ่าวโดยสมบูรณ์สีขาวคือสีที่พร้อมที่จะถูกย้อมด้วยสีของตระกูลใหม่เปรียบเสมือนการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตของครอบครัวสามีในแง่ของความเป็นบอสตัวนี้ก็คือฮินาโกะในร่างของการเข้าพิธีกรรมเป็นเจ้าสาวของเทพจิ้งจอกโดยสมบูรณ์แล้วนั่นเองชิโรมุคุจะสวมชุดเจ้าสาวสีขาวแต่มีลักษณะบิดเบี้ยวและไร้ใบหน้าซึ่งสื่อถึงการสูญเสียอัตลักษณ์และความเป็นมนุษย์ของฮินาโกะเธอถูกลดทอนให้เป็นเพียงภาชนะหรือสินค้าที่ถูกส่งมอบให้ตระกูลจิ้งจอกและในฉากจบแรกเราจะพบว่าฆาตกรที่ทำการสังหารหมู่ในงานแต่งงานก็ใส่ชุดเจ้าสาวหรือชุดชิโรมุคุเช่นกันดังนั้นชิโรมุคุสามารถเป็นภาพสะท้อนของด้านมืดที่ใช้ความรุนแรงของฮินาโกะโดยดูได้จากการที่ชิโรมุคุกลับมาเพื่อสังหารพ่อแม่ตัวเองและเมื่อฮินาโกะแตกสลายจากอาการทางจิตและยาเสพติดการต่อสู้กับชิโรมุคุจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับปีศาจแต่อาจเป็นการต่อสู้กับความโกรธแค้นและความวิกลจริตของตัวเธอเองที่ถูกกดทับไว้ภายใต้ความบริสุทธิ์ที่สังคมต้องการให้เป็นและส่งผลให้กลายเป็นการหลุดพ้นอย่างบ้าคลั่งของฮินาโกะบอสตัวที่5ซึคุโมงามิในตำนานผีปีศาจของญี่ปุ่นซึคุโมงามิเป็นวิญญาณที่กลายร่างมาจากสิ่งไม่มีชีวิตเช่นก้อนหินเข้าของเครื่องใช้ต่างๆส่วนใหญ่สิ่งของเหล่านี้มักจะมีอายุเป็นร้อยๆปีตัวอย่างของซึคุโมงามิที่เราคุ้นตาก็เช่นผีร่มผีโคมไฟซึ่งก็สอดคล้องกับเนื้อหาในเรื่องเกี่ยวกับศาลเจ้าพันปีที่ซึ่งตระกูลของซากุโกะเป็นผู้ดูแลกลายสภาพเป็นสถานที่ที่มีไว้เพื่อทิ้งสิ่งของเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วส่วนการได้ฉากจบแบบที่2 Fox Wedding ที่เราเห็นชูกลายร่างเป็นซึคุโมงามิถ้าลองมองดูดีๆชูไม่ได้กลายร่างนะครับแต่มันเป็นเพียงภาชนะเท่านั้นชูยังบอกให้ฮินาโกะหนีไปด้วยซ้ำการต่อสู้กับบอสนี้จึงเป็นการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยชูจากการถูกควบคุมมากกว่าเป็นการต่อสู้เพื่อทำลายซึคุโมงามิหรือถ้าจะตีความเก่าๆในแบบของลุงจะบอกว่าชูก็ถือเป็นอดีตของฮินาโกะเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กซึ่งก็ถือเป็นของเก่าที่คอยชุดรั้งไม่ให้ฮินาโกะเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกก็ได้นะครับและในบทสนทนาก่อนสู้กับชูฮินาโกะก็พูดออกมาว่าฉันต้องการทิ้งความรู้สึกที่อยากให้เธอเป็นคู่หูของฉันมาตลอด
ก็สามารถตีความได้เช่นกันว่าความรู้สึกคู่หูก็เป็นของเก่าจากอดีตที่ฮินาโกะต้องการจะทิ้งเหมือนกันซึ่งหากชูจะถูกซึคุโมะงามิที่เป็นวิญญาณของเก่าที่ถูกทิ้งเข้าครอบงำเพื่อใช้ร่างก็สามารถเข้าใจได้ครับระหว่างการต่อสู้ก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับสงครามอวกาศบ้างปืนเลเซอร์ที่ซื้อจากงานวัดที่ฮินาโกะเอาไปทำพังแต่ชูก็ไม่ได้ว่าอะไรทุกสิ่งล้วนเป็นของเก่าที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ในอดีตทั้งนั้นเลยครับบอสตัวที่6ชิจิบิโคโตยุกิได้แปลงร่างเป็นจิ้งจอก7 หางหากแปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงตัวคำว่าชิจิแปลว่า7บิก็คือหางมันก็คือ7 หางการที่จิ้งจอกมีเพียงแค่7 หางอาจหมายถึงอำนาจหรือพลังที่ยังไม่สมบูรณ์และยังต้องพึ่งพาการสังเวยมนุษย์ที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็คือฮินาโกะดังนั้นการแต่งงานของจิ้งจอกจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการเติมเต็มพลังให้สมบูรณ์การตีความของลุงการต่อสู้กับชิจิบิอาจหมายถึงการปฏิเสธชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ของฮินาโกะในฐานะหญิงผู้มีพลังศักดิ์สิทธิ์จากสายเลือดพิเศษซึ่งต้องแต่งงานเพื่อเป็นเครื่องสังเวยเพื่อเสริมพลังของเทพจิ้งจอกให้สมบูรณ์และการต่อสู้กับชิจิบิในเชิงสัญลักษณ์อาจจะหมายถึงฮินาโกะกำลังต่อสู้กับโครงสร้างอำนาจแบบปิตาธิปไตยที่ชายเป็นใหญ่เหนือสตรีที่มันมีมาอย่างยาวนานของเมืองเอบิซุงาโอกะก็เป็นไปได้เช่นกันแต่การที่ชิจิบิต้องการสังเวยส่วนหนึ่งที่ลุงเข้าใจคือถึงแม้จะเป็นการเสริมพลังอำนาจให้คงอยู่ของตระกูลซึเนกิแต่ก็เป็นการปกป้องเมืองให้พ้นภัยพิบัติด้วยดังนั้นการโค่นชิจิบิลงอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับเมืองอย่างรุนแรงตามมาอย่างที่เราจะทราบได้จากฉากจบที่3 The Fox Wets Its Tail ที่ภัยพิบัติและภัยธรรมชาติได้กลับมาสู่เมืองเมื่อพลังอำนาจที่ปกป้องนั้นอ่อนแอลงซึ่งลุงจะไปตีความเพิ่มเติมในช่วงต่อไปครับบอสตัวสุดท้ายคิวบิหรือ9 หางถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่สมบูรณ์และการควบคุมสูงสุดเหนือเมืองเอบิซุงาโอกะที่อยู่เบื้องหลังพิธีกรรมทั้งหมดและมีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากชิจิบิหรือว่า7 หางซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงภาพแทนของมันบอสตัวนี้จะปรากฏตัวเป็นบอสตัวสุดท้ายในฉากจบแบบที่4 เอบิซุงาโอกะ in Silenceซึ่งมันอาจจะเป็นพลังที่สมบูรณ์และด้านมืดของเทพเจ้าจิ้งจอกที่ถูกควบคุมโดยผู้เฒ่าในตระกูลซึเนกิก็เป็นได้เราจะเห็นได้จากคำพูดก่อนฉากสู้กับบอสที่บอกว่าจิ้งจอกรุ่นก่อนๆสามารถล่อลวงหญิงสาวที่ต้องการมาได้แต่โคโตยุกิไร้น้ำยาจึงมีความเป็นไปได้ว่าเป็นผู้อาวุโสในตระกูลซึเนกิหรือไม่ก็เป็นวิญญาณจิ้งจอกที่ชักใยโคโตยุกิและทายาทรุ่นก่อนๆอยู่เบื้องหลังดังนั้นการต่อสู้กับมันคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอิสรภาพที่สมบูรณ์ของฮินาโกะกลับคืนมาตามตำนานของญี่ปุ่นคิตซึเนะหรือจิ้งจอกสามารถแปลงร่างและหลอกล่อมนุษย์ได้ส่วนในเกมคิวบีเป็นตัวแทนของการหลอกล่อที่ใช้ความรักในการครอบงำโดยอ้างว่าพิธีแต่งงานเป็นสิ่งที่ทำไปด้วยความรักแต่แท้จริงแล้วคือความต้องการควบคุมและครอบครองฮินาโกะเพื่อการคงอยู่ของตัวมันและโคโตยุกิเองก็ดูเหมือนจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของคิวบีในการหลอกล่อฮินาโกะเช่นกันเอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงที่หลายๆคนอาจจะรอคอยอยู่นั่นก็คือช่วงที่4การตีความฉากจบในแต่ละแบบของลุงมากันที่ฉากจบแรกก่อนครับ Coming Home to Roost หรือคำสาปหวนคืนดังเกิดใหม่ตายเพราะจมลงบึงแห่งการไถ่ถามตนเองอันไร้ก้นบึ้งมันเป็นฉากจบแรกของ Silent Hill F ที่ทุกคนจะต้องเจอในการเล่นรอบแรกครับจะไม่ได้นำไปสู่การหลุดพ้นแต่มันจะนำไปสู่ความจริงที่โหดร้ายที่สุดครับหลังจากการเดินทางที่บิดเบือนจิตใจที่แตกสลายของฮินาโกะก็มาถึงจุดสิ้นสุดเธอต้องเผชิญหน้ากับร่างเจ้าสาวปีศาจหรือว่าชิโรมุคุซึ่งเป็นตัวตนอีกด้านหนึ่งของเธอที่ยอมรับการแต่งงานและคำสาปฮินาโกะในร่างมนุษย์เอาชนะร่างนั้นได้แต่ชัยชนะนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุขเธอตื่นตระหนกอย่างรุนแรงและหันไปพึ่งพาแคปซูลสีแดงที่เธอใช้เป็นยาระงับปวดมาโดยตลอดและเธอใช้มันเกินขนาดจนเกิดเป็นภาพหลอนในหัวอยู่ตลอดเวลาฉากจบหลังเครดิตได้ฉีกโลกเหนือธรรมชาติทิ้งและเปิดเผยให้เห็นความจริงในโลกภายนอกเราจะเห็นรายงานของตำรวจและสื่อที่พูดถึงคดีสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานผู้ต้องสงสัยคือหญิงสาววัย20กว่าในชุดเจ้าสาวซึ่งก็น่าจะเป็นฮินาโกะในวัยผู้ใหญ่นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ในเกมทั้งหมดที่เราเล่นอยู่นี้ไม่ใช่โรคคำสาปที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นอาการทางจิตหรือภาวะหลอนอย่างรุนแรงที่เกิดจากการใช้ยาเกินขนาดและความเครียดที่สั่งสมมาตั้งแต่เด็ก
ฮินาโกะได้ลงมือฆาตกรรมพ่อแม่และอาจรวมถึงเพื่อนๆของเธอในวันแต่งงานจริงๆและตอนนี้เธอกำลังหลบหนีไปพร้อมกับสภาพจิตใจที่แตกสลายเราจะได้เห็นหลักฐานการฆาตกรรมในที่เกิดเหตุเช่นท่อเหล็กอาวุธที่ฮินาโกะใช้มาตลอดการเล่นของเราอีกทั้งยังได้เห็นว่าฮินาโกะยังคงใช้ยาอย่างต่อเนื่องจากกล่องยาที่ตกอยู่บนพื้นและคำให้การของตำรวจที่ว่าผู้ต้องสงสัยทำยาแคปซูล6จากปากตอนกินลุงตีความฉากจบ Coming Home to Roost ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่สมบูรณ์แบบมันสื่อให้เห็นว่าฮินาโกะล้มเหลวในการต่อสู้กับความกดดันทางสังคมและความคาดหวังเธอกลายเป็นฆาตกรที่หลบหนีอยู่ในความหลอนของตัวเองเป็นบทสรุปที่บอกเราว่าบางครั้งการกลับบ้านก็ไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยเสมอไปฉากจบที่ 2 Fox Wedding งานแต่งจิ้งจอกความสุขของตุ๊กตาก็คือตอนที่ได้รับความรักฉากจบ Fox Wedding เป็นฉากจบที่ถูกพิจารณาว่าเป็นฉากจบเลวร้ายหรือว่า Bad Ending ที่สุดเพราะมันคือการที่ฮินาโกะยอมจำนนต่อชะตากรรมและอำนาจที่เหนือกว่าอย่างสมบูรณ์เมื่อฮินาโกะมาถึงจุดสุดท้ายใน Dark Shine เธอจะเผชิญหน้ากับตัวตนในร่างจิ้งจอกของตัวเองเมื่อร่างจิ้งจอกสู้ไม่ได้โคโตยุกิก็ได้เอาอางูระโนะโฮเทอิซามะหรือยาสีแดงของท่านโฮเทอิขัดสมาธิมาให้เราดื่มการดื่มของเหลวนี้อาจถือเป็นการกระทำที่เป็นสัญลักษณ์ของการสังเวยตัวตนที่แท้จริงของเธอเพื่อแลกกับการเป็นเจ้าสาวของจิ้งจอกและกลายเป็นเครื่องมือในการสืบต่ออำนาจของตระกูลซึเนกิหลังจากนั้นชูก็เข้ามาเพื่อขัดขวางฮินาโกะได้บอกกับชูว่าก็อยากกลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนวันเก่าๆแต่ชูเป็นสัญลักษณ์ของการยึดติดกับอดีตส่วนฮินาโกะที่ได้ทำการสังเวยตัวเองด้วยการดื่มของเหลวสีแดงไปแล้วมีความคิดที่เปลี่ยนไปเธอคิดถึงการเดินทางสู่อนาคตร่วมกันกับโคโตยุกิมากกว่าจะยึดติดกับอดีตและในที่สุดชูจะเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับแคปซูลสีแดงว่ามันเป็นยาที่ถูกมอบให้ฮินาโกะมาโดยตลอดไม่ได้มีไว้แค่บรรเทาอาการปวดหัวแต่มีจุดประสงค์แอบแฝงในการควบคุมสภาพจิตใจของเธอและผูกมัดเธอไว้ในจุดนี้เราสามารถแตกประเด็นของชูเป็น2 อย่างคือ 1. ขัดขวางการแต่งงานเพราะชูรักฮินาโกะแบบหญิงสาวและ 2. ไม่ใช่เรื่องชู้สาวแต่เพียงแค่ไม่ต้องการให้ฮินาโกะจากไปเพราะต้องการเป็นเพื่อนและคู่หูกันตลอดไปโดยชูยึดติดกับภาพลักษณ์ของฮินาโกะเหมือนเพื่อนผู้ชายสมัยเด็กโดยไม่ได้มองเห็นการเติบโตทางเพศสภาพของฮินาโกะแต่ไม่ว่าจะแง่ใดก็ตามในความคิดของชูการมีฮินาโกะไว้ก็คือความรู้สึกที่ต้องการครอบครองอยู่ดีแม้ว่าชูจะพยายามเข้ามาขัดขวางพิธีแต่งงานเพราะเขารู้สึกผิดและต้องการนำฮินาโกะคนเดิมกลับมาแค่ไหนแต่ฮินาโกะก็ได้ตัดสินใจไปแล้วและต้องต่อสู้กับชูที่ถูกซึคุโมะงามิครอบงำอย่างที่ลุงบอกไปว่าซึคุโมะงามินั้นถือว่าเป็นศัตรูของเทพจิ้งจอกและจะทำการเข้าขัดขวางการแต่งงานเพื่อเสริมพลังของเทพจิ้งจอกเมื่อฮินาโกะเอาชนะชูได้ก็จะเป็นการปฏิเสธความผูกพันในวัยเด็กและการควบคุมของชูไปพร้อมๆกันและเราจะเห็นว่าฮินาโกะได้กลายเป็นเจ้าสาวจิ้งจอกเต็มตัวในฉากที่ฮินาโกะโอบทั้ง2 คนไว้ถึงแม้จะเป็นฉากจบที่เลวร้ายแต่บรรดาสาวๆก็อาจจะถูกใจเพราะจะได้เห็นใบหน้าอลอเหลาประหนึ่งศิลปินเคป๊อปภายใต้หน้ากากของโคโตยุกิและก็กลายเป็นเชียร์ให้ฮินาโกะยอมมอบกันซะอย่างนั้นฉากสุดท้ายที่น่าสยดสยองของฉากจบนี้คือการแสดงให้เห็นว่าตัวตนที่เป็นอิสระของฮินาโกะถูกทำลายอย่างแท้จริงและปรากฏภาพหนังหน้าของฮินาโกะที่ถูกตัดขาดและร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาอยู่บนพื้นก่อนที่จะถูกเหยียบย่ำอย่างไร้ความปราณีจุดนี้ลุงมองว่าหนังหน้าที่ส่งเสียงร้องออกมาว่าไม่อยากเป็นเหมือนแม่ไม่อยากเป็นเหมือนแม่ก่อนที่จะถูกเหยียบย่ำหรือถูกทำลายทิ้งไปอย่างสมบูรณ์มันเป็นตัวแทนของเสรีภาพและเจตจำนงอิสระของฮินาโกะที่ยังคงมีเหลืออยู่อย่างน้อยนิดภายในจิตใจเราคงไม่รู้ว่าชะตากรรมหลังแต่งงานไปของฮินาโกะจะต้องพบเจออะไรแต่ที่แน่ใจได้คือเธอจะไม่มีโอกาสขัดขืนใดๆกับตระกูลจิ้งจอกได้อีกเลยฉากจบ Fox Wedding ลุงตีความไว้ว่าฮินาโกะไม่ได้จบลงด้วยการเป็นฆาตกรที่วิกลจริตแบบในฉากจบแรกแต่เธอกลับสูญเสียอิสรภาพและเจตจำนงไปตลอดกาลกลายเป็นเพียงตุ๊กตาหรือเครื่องมือที่รับใช้เทพเจ้าจิ้งจอกและระบบที่กดขี่ของเมืองเอบิซึงาโอกะครับฉากจบที่ 3 The Fox Wasts Its Tail จิ้งจอกหางเปียกเลือกนรกเองหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปฮินาโกะต้องเผชิญหน้ากับร่างจิ้งจอกชิโรมุคุของเธอเองการเอาชนะตัวตนนี้แสดงถึงการที่ฮินาโกะในฐานะมนุษย์ได้ปฏิเสธบทบาทที่ถูกกำหนดให้เธอต้องเป็นเจ้าสาวของจิ้งจอกหลังจากการเอาชนะตัวตนร่างจิ้งจอกของตัวเองได้ทำให้โคโตยุกิเกิดความโกรธแค้นและแปลงร่างเป็นเทพเจ้าจิ้งจอก7 หางคำถามในใจลุงคือทำไมมีแค่7 หาง
ลุงได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของญี่ปุ่นได้ความตามนี้ครับในตำนานจิ้งจอกคิซึเนะของญี่ปุ่นจำนวนหางจะบ่งบอกถึงอายุพลังอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์โดยจิ้งจอก9หางคือระดับสูงสุดเป็นเทพเจ้าจิ้งจอกตีความได้ว่า 1. พลังยังไม่สมบูรณ์หรือการที่ยังถูกผนึกอยู่วิญญาณจิ้งจอกอาจยังไม่มีพลังสมบูรณ์พอหรือถูกจำกัดหรือผนึกไว้ภายในร่างของโคโตยุกิทำให้ไม่สามารถแสดงพลังสูงสุดได้การที่จะกลายเป็น9หางได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยพิธีกรรม Fox Wedding หรือการแต่งงานของจิ้งจอกและดูดซับพลังพิเศษจากฮินาโกะเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังสูงสุดและกลายเป็นจิ้งจอก9หางหรือ 2. มีบทสนทนาตอนที่โคโตยุกิกำลังจะสู้กับฮินาโกะคือคำพูดที่ว่าเพราะฉันรักเธอฉันจึงปฏิบัติตามประเพณีของพวกเธอเพื่อให้เธอเป็นของฉันจะเปลี่ยนวิธีการของพวกเราและวันนี้เธอจะกลายเป็นคนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งการลดจำนวนหางจาก9เหลือ7อาจเป็นสัญลักษณ์ของการที่เทพเจ้าจิ้งจอกยอมลดทอนอำนาจหรือยอมถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์ของโลกมนุษย์เพื่อที่จะสามารถอยู่ร่วมและดำเนินพิธีกรรมในโลกมนุษย์ก็เป็นไปได้และในเมื่อไม่สามารถครอบครองฮินาโกะได้จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการเป็นการกำจัดฮินาโกะทิ้งไปซะหลังจากเอาชนะจิ้งจอก7หางได้เขาจะบอกให้เราหนีไปเรื่องที่เหลือเขาจะเป็นคนจัดการเองนั่นอาจหมายถึงโคโตยุกิทำใจยอมรับการตัดสินใจของฮินาโกะที่เลือกจะไม่แต่งงานและตัวเขาเองอาจจะรู้ดีว่าจะต้องรับมือกับการลงโทษของครอบครัวซึ่งนั่นอาจจะรวมถึงการลงโทษจากจิ้งจอก9หางด้วยแต่ก็ยังคงมีคำถามคาใจลุงอีกว่าถ้าโคโตยุกิเป็นจิ้งจอก7หางแล้วจิ้งจอก9หางเป็นใครจากจุดนี้ลุงตีความว่าโคโตยุกิไม่สามารถแปลงร่างเป็น9หางได้หากไม่ได้แต่งงานและครอบครองพลังของฮินาโกะหรือโคโตยุกิอาจเป็นแค่เครื่องมือที่จิ้งจอก9หางตัวจริงสั่งให้หลอกล่อฮินาโกะเพื่อสังเวยให้ได้มาซึ่งพลังในการควบคุมหมู่บ้านเอบิซึงาโอกะต่อไปและจิ้งจอก9หางที่ว่านี้อาจจะเป็นผู้เฒ่าในตระกูลหรือวิญญาณจิ้งจอกตัวจริงที่ไม่สามารถกระทำการใดๆในโลกความเป็นจริงจึงทำทุกสิ่งผ่านโคโตยุกิโดยมีตัวมันเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังพิธีกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับสุดท้ายฉากจบนี้ฮินาโกะสามารถหลบหนีออกจากดาร์กไชร์ได้สำเร็จและกลับไปยังเมืองเอบิซึงาโอกะพร้อมกับชูซึ่งลุงไม่แน่ใจว่าทั้งสองตั้งใจจะหนีออกจากเมืองไปเลยหรือไม่แต่คุ้นๆตอนเล่นลุงเจอคำพูดที่ว่าจะออกจากเมืองไปใช้ชีวิตที่อื่นอยู่เหมือนกันอีกทั้งฉากจบนี้ได้เผยให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ตามมาต่อหมู่บ้านเอบิซึงาโอกะในโลกความเป็นจริงจากการที่เทพเจ้าจิ้งจอกไม่สามารถทำตามเป้าหมายด้วยการแต่งงานและรับพลังของฮินาโกะไปได้ทำให้พลังและอำนาจในการปกป้องเมืองสิ้นสุดลงในฉากหลังเครดิตมีการเปิดเผยผ่านรายงานวิทยุว่าเมืองเอบิซึงาโอกะและพื้นที่โดยรอบกำลังถูกอพยพเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงจากภัยธรรมชาติและก๊าซพิษไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจซึ่งนี่อาจจะสื่อได้ถึงการเปลี่ยนขั้วพลังกลับไปเป็นของเทพเจ้ามังกรน้ำอีกครั้งและก็ไม่รู้ว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านในครั้งนี้จะทำให้หมู่บ้านถึงกับล่มสลายไปเลยหรือไม่อันนี้ตัวเกมไม่ได้บอกไว้แต่อาจจะต้องการให้ผู้เล่นวิเคราะห์ตีความกันเอาเองต่อไปส่วนลุงตีความในภาพรวมฉากจบนี้เป็นแบบนี้ครับคือฮินาโกะสามารถรวบรวมความกล้าหาญในการจะสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเองให้พ้นจากคำสาปและการถูกควบคุมโดยตระกูลซึเนกิแต่ราคาที่อาจต้องจ่ายเพื่อแลกกับอิสรภาพนั้นคือความสูญเสียของหมู่บ้านเอบิซุงาโอกะทั้งหมู่บ้านหลายคนมองว่าฉากจบนี้เป็นกู๊ดเอนดิ้งในจุดที่ว่าเรามีอิสระและสามารถหนีรอดมาได้ซึ่งเกมนี้การตีความของผู้เล่นไม่มีถูกหรือผิดอยู่แล้วครับแต่ต้องไม่ลืมว่าหลังจากนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นตามมากับหมู่บ้านแบบที่ลุงบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับดังนั้นสำหรับลุงอาจจะไม่ถือว่ากู๊ดเอนดิ้งขนาดนั้นเพียงแต่ชะตากรรมของฮินาโกะมันดีกว่าฉากจบ2แบบแรกครับฉากจบที่4เอบิซึงาโอกะ in silence เอบิซึงาโอกะอันเงียบสงบมาคุยกันเถอะเรื่องอนาคตของฉันกับเธอสำหรับลุงฉากจบนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วและอาจจะขอเล่ายาวหน่อยนะครับก่อนจะถึงฉากจบนี้มันจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันทำให้ฮินาโกะรับรู้เรื่องราวและเข้าใจว่าเรื่องที่ตนเองกังวลจนเกิดภาวะความเครียดสะสมอย่างรุนแรงและเกิดการต่อต้านการแต่งงานหรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดบาปจนต้องสมยอมเข้ารับการแต่งงานตามขนบอาจจะเป็นเรื่องที่เธอเข้าใจผิดไปเองครับเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คือเมื่อผู้เล่นได้เล่นเพื่อเอาฉากจบแบบที่4เราจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพ่อและแม่พ่อที่กลายเป็นคนอารมณ์ร้ายแท้จริงแล้วเกิดจากการที่ตนถูกเพื่อนสนิทที่รักเหมือนน้องชายขโมยเงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตเพื่อจะสร้างร้านเล็กๆร่วมกับเพื่อนๆไปทั้งหมดและด้วยสังคมสมัยนั้นที่ปลูกฝังแนวคิดแบบปิดตาธิปไตยที่ผู้ชายควบคุมทุกอย่างเป็นศูนย์กลางทางอำนาจพ่อฮินาโกะที่มีทิฐิจากแนวคิดนี้จึงไม่ต้องการให้ลูกๆเห็นด้านที่อ่อนแอของตน
จึงมักแสดงความดุดันเข้มแข็งต่อหน้าลูกๆอยู่เสมอและแม่ของฮินาโกะได้มาเล่าเหตุการณ์ที่พ่อเคยทะเลาะกับแม่แล้วถูกแม่งอนไป3 วันจนพ่อต้องเป็นฝ่ายไปคุกเข่าขอโทษแม่ในขณะที่ลูกๆเข้านอนไปแล้วและแม่ของฮินาโกะเองก็ได้แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องตกเป็นเบี้ยล่างของผู้ชายเสมอไปหากผู้ชายเป็นฝ่ายกระทำผิดแม่ต่อต้านพ่อด้วยการเมินไม่พูดด้วยทำอาหารที่พ่อไม่ชอบให้กินเพื่อเป็นการต่อต้านกระทั่งเอาน้ำที่บิดจากผ้าไปใส่ในชาให้พ่อกินก็มีซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮินาโกะมารู้เอาทีหลังจากคำบอกเล่าของแม่นั่นทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับฮินาโกะเป็นเพียงความคิดวิตกกังวลและเข้าใจผิดของตนเองฝ่ายเดียวมาโดยตลอดและแม่ยังบอกอีกว่าอย่างไรมันก็เป็นเรื่องของคน2 คนลุงตีความได้ว่าหากฮินาโกะต้องแต่งงานไปมันอาจไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ใต้อานัตของสามีต้องทนถูกเหยียบย่ำเสมอไปหากได้พูดคุยและทำความเข้าใจกับสามีเหมือนที่พ่อกับแม่เป็นเพราะมันเป็นเรื่องของคน2 คนนอกจากนี้ฮินาโกะยังได้เจอภาพในอดีตที่พ่อยอมมาคุกเข่าขอโทษเรื่องที่บังคับให้ต้องแต่งงานโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของลูกเลยซึ่งโดยเนื้อแท้ในใจของคนเป็นพ่อเพียงแค่อยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับผู้ชายที่พ่อแม่มองแล้วว่าดีและพร้อมที่จะรักปกป้องลูกของตนอย่างโคโตยุกิที่รักฮินาโกะด้วยใจจริงสุดหัวใจหรือแม้กระทั่งชูที่พร้อมจะปกป้องฮินาโกะจากทุกพยันตรายที่ย่างกรายเข้ามาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ฮินาโกะตระหนักได้ว่าการบังคับให้ถูกเลือกในสิ่งที่ไม่อยากเลือกการถูกเร่งเร้ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องจนทำให้รู้สึกว่าต้องลุกขึ้นสู้กับสิ่งนั้นและทั้ง2 ร่างของฮินาโกะจะไม่ยอมเป็นหุ่นให้ใครมาเชิดได้อีกแล้วและไม่มีเหตุผลที่ทั้งร่างที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพกับร่างที่ยอมจำนนต้องลงเอยด้วยการฆ่ากันเพื่อให้เหลือเพียงร่างเดียวเพราะความต้องการของคนอื่นฮินาโกะในร่างมนุษย์และร่างจิ้งจอกจึงตัดสินใจที่จะไม่สู้กันแต่ทั้ง2 ฝ่ายจะปรองดองและรวมตัวกันเป็น1 เดียวจากการที่ฮินาโกะสามารถรวมตัวตนที่แตกแยกออกมาได้ให้กลายเป็น1 เดียวฮินาโกะจึงกลายเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ซึ่งยอมรับทั้งด้านที่อ่อนแอและด้านที่เต็มไปด้วยพลังของตัวเองการตัดสินใจนี้ทำให้ฮินาโกะสามารถยุติวัฏจักรความกังวลและความกลัวในจิตใจของตนเองได้และในฉากจบนี้โคโตยุกิเองก็ได้แสดงความจริงใจออกมาให้เห็นชัดผ่านคำพูดที่ว่าขณะที่ผมพยายามจะมองทุกอย่างให้เธอไม่เคยคำนึงเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดผมเองก็เริ่มอยากได้สิ่งเดียวกันกับเธอแล้วล่ะนั่นหมายถึงโคโตยุกิเองก็ไม่ต่างอะไรกับหุ่นเชิดของครอบครัวที่ไร้ซึ่งอิสรภาพและเริ่มต้องการในสิ่งเดียวกันกับที่ฮินาโกะทำได้และได้เห็นรักแท้ที่โคโตยุกิมีต่อฮินาโกะจริงๆด้วยคำที่ว่าความรักที่มีต่อเธอมันไม่ได้เกิดจากคำสาปอันวิปริตบิดเบี้ยวและทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะกลับมาพบกันใหม่หลังจากได้ทบทวนความรักที่มีต่อกันว่ามันคือรักแท้การตีความของลุงเกี่ยวกับฉากจบนี้ก็คือฉากจบนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ในโลกความเป็นจริงเหมือนกับฉากจบที่1และเมืองเอบิซึงาโอกะก็จะไม่พบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มันจะต่างจากฉากจบที่3แต่เมืองจะเข้าสู่ภาวะสงบหรือภาวะไซเลนต์นะครับหลังจากเครดิตเราจะได้รับจดหมายจากโคโตยุกิสื่อได้ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดฮินาโกะและโคโตยุกิยังคงติดต่อกันผ่านจดหมายโคโตยุกิก็ได้ยึดถือฮินาโกะเป็นแบบอย่างด้วยการลองใช้ชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่และเน้นการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเอาไว้ก่อนอีกทั้งยังพูดถึงดอกแดนเดไลออนหรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าดอกทัมโปโปะดอกไม้ที่หลายคนเคยเห็นในอนิเมะมังงะหรือภาพยนตร์ดอกไม้นี้เป็นสัญลักษณ์ของความสุขความหวังอิสระและฝันที่เป็นจริงและมีความเชื่อของคนญี่ปุ่นที่ว่าหากเราตั้งใจอธิษฐานและสามารถเป่าปุยเมล็ดแดนเดไลออนให้หลุดจากฐานรองไปได้ทั้งหมดในครั้งเดียวคำขอเหล่านั้นจะกลายเป็นจริงซึ่งเป็นดอกไม้ที่ทั้งสองใช้สื่อถึงการผ่านจดหมายฉากสุดท้ายเราจะเห็นภาพฮินาโกะ2 คนนั่งอยู่บนประตูโทริอิมองในเชิงสัญลักษณ์มันคือการที่จิตใจ2 ด้านของฮินาโกะรวมเป็น1 เดียวโดยสื่อว่าฮินาโกะบรรลุอิสรภาพและความเข้าใจตนเองได้อย่างแท้จริงเธอไม่ได้ถูกควบคุมโดยใครไม่ต้องถูกเร่งเร้าจากสิ่งใดและสามารถตัดสินใจเรื่องชีวิตของเธอเองได้ด้วยตัวเธอเองในที่สุดลุงตีความในตอนสุดท้ายของฉากจบว่าสุขภาพจิตของเธอได้รับการเยียวยาจนทำให้มองภาพหมู่บ้านเอบิซุงาโอกะกลับมาเงียบสงบเพราะใจเธอสงบแล้วนั่นเองครับส่วนหลายคนก็มีมาเม้นหาลุงว่ายังมีหมอกอยู่เลยส่วนตัวลุงมองว่าด้วยไวบ์ของทัศนียภาพแล้วก็ดนตรีในฉากนี้เนี่ยมันนำพาให้คิดได้ว่าหมอกที่เห็นน่าจะเป็นหมอกยามเช้าตามธรรมชาติมากกว่าจะเป็นหมอกจากปรากฏการณ์ไซเลนต์ฮิลครับเดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่5แล้วครับเป็นช่วงที่ลุงแถมมาให้เพราะว่าลุงเองตอนเล่นก็มีความรู้สึกแล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆเช่นกัน
ช่วงที่ 5 การตีความเกร็ดอื่นๆที่หลายคนอาจสงสัยลุงก็สงสัยข้อที่ 1 ซากุโกะและริงโกะตายจริงหรือไม่ลุงจะแบ่งการวิเคราะห์เป็นโลกจริงและโลกหลอนที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของฮินาโกะนะครับในแง่กรณีของซากุโกะความตายในโลกหลอนซากุโกะเป็นเพื่อนคนแรกที่เสียชีวิตในฉากเปิดเกมโดยถูกหมอกและดอกฮิกังบานะกลืนกินลุงวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะฮินาโกะต้องการจะตัดขาดซากุโกะออกไปก่อนเป็นคนแรกแต่ยังไม่สามารถตีความได้ว่าหากจะตัดทำไมต้องเป็นซากุโกะก่อนรินโกะจะว่าเพราะติดเงิน500 เยนก็ดูจะโหดร้ายไปหน่อยหรืออาจจะเพราะซากุโกะอยู่ฝั่งซึคุโมะงามิที่เป็นปรปักษ์กับฝั่งจิ้งจอกก็เป็นไปได้เพราะเราจะเจอซากุโกะเป็นบอสตัวแรกที่มาขัดขวางการแต่งงานและหากเราถูกซากุโกะฆ่าตายจะมีบทสนทนาประมาณว่าฉันช่วยฮินะไว้นั่นหมายถึงการขัดขวางไม่ให้ฮินาโกะได้แต่งงานกับจิ้งจอกเพื่อที่จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับซากุโกะตลอดไปเพราะซากุโกะเป็นคนที่หาเพื่อนได้ยากส่วนในแง่ความตายในโลกจริงในฉากจบแรกระบุแค่เหยื่อ2 คนเป็นผู้ชายจากการสังหารหมู่ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ใน3 คนนี้ซึ่งก็คือพ่อชูหรือโคโตยุกิถึงแม้จะไม่ได้ระบุว่ามีเหยื่อเป็นผู้หญิงแต่เหยื่อเพียงแค่2 คนก็ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นการสังหารหมู่ได้เพียงแต่ตัวเกมไม่ได้บอกว่าคนที่เหลือไปเสียชีวิตอยู่ที่ไหนถ้าไม่พบในที่เกิดเหตุลุงจึงวิเคราะห์ว่าซากุโกะก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อการสังหารหมู่นี้เช่นเดียวกันครับรายต่อไปรินโกะความตายในโลกหลอนลุงคงไม่ต้องวิเคราะห์เราเห็นกันอยู่ว่ารินโกะตายเพราะความร้อนจากลาวาหรือเตาหลอมเป็นการตายในเชิงสัญลักษณ์ว่าตายด้วยไฟริษยาส่วนความตายในโลกจริงเช่นเดียวกับกรณีของซากุโกะครับรินโกะอาจจะเป็นเหยื่ออีกคนภายใต้โศกนาฏกรรมสังหารหมู่ในงานแต่งงานของฮินาโกะก็ได้เช่นเดียวกันครับข้อที่ 2 โคโตยุกิเป็นเทพจิ้งจอกหรือเปล่าในฉากความทรงจำที่สนามเด็กเล่นเราจะเห็นว่าโคโตยุกิถูกสุนัขจิ้งจอกกัดฮินาโกะได้เข้ามาช่วยไว้ทั้งสุนัขจิ้งจอกและโคโตยุกิการตีความที่ว่าโคโตยุกิเป็นร่างทรงของจิ้งจอก9 หางก็มีความเป็นไปได้แต่สำหรับลุงคิดว่าโคโตยุกิคือภาชนะมากกว่าเพราะการเป็นร่างทรงมักจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้สื่อสารกับเทพเจ้าอย่างบริสุทธิ์แต่กรณีนี้เขาถูกกัดและนั่นอาจจะทำให้เขากลายเป็นพาหะที่ถูกวิญญาณจิ้งจอก9 หางใช้งานเพื่อบรรลุเป้าหมายนั่นคือการแต่งงานกับฮินาโกะดังนั้นโคโตยุกิจึงเป็นบุคคลที่ถูกครอบงำสิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากบันทึกการรักษาเก่าที่เราเจอที่มานั่งในสนามเด็กเล่นโดยมีใจความบ่งชี้ว่าโคโตยุกิเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในอาการโคม่าแล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นมาเจ้าหน้าที่รีบเข้าไปถามอาการและตอนนั้นเองเขาก็พูดขึ้นมาว่าโคโตยุกิคือชื่อของผมเหรอและเขามีสีหน้าเย็นราวกับหน้ากากละครโนดวงตานิ่งเหมือนตุ๊กตาซึ่งไม่ใช่ใบหน้าของผู้ป่วยไข้สูงและก็หมดสติไปอีกครั้งถึงแม้ผู้ที่บันทึกข้อความนี้เป็นหมอที่เอบิซึงาโอกะมานานแต่ก็ทำให้เกิดคำหนึ่งลอยเข้ามาในหัวเขานั่นก็คือจิ้งจอกเข้าสิงนอกจากนี้ในบทสนทนาของฉากจบแบบที่4จิ้งจอก9 หางเป็นคนเฉลยเองว่าเป็นเรื่องที่ไม่บ่อยนักที่จะมีเด็กผู้หญิงสายเลือดหายากสถิตอำนาจศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ทุกครั้งที่บุคคลเช่นนั้นปรากฏตัวพวกเราได้ไล่คำสาปด้วยแรงปรารถนาหวังให้มาเป็นภรรยาผู้สืบทอดตระกูลของเราบรรดาผู้สืบทอดแต่ละรุ่นล้วนสามารถหลอกล่อพวกนางมาเป็นภรรยาได้สำเร็จแต่รุ่นนี้กลับโง่เง่าไร้น้ำยาเหลือเกินซึ่งหมายถึงโคโตยุกิที่โง่เง่าไร้น้ำยาและจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่จิ้งจอก9 หางพูดปากของโคโตยุกิจะขยับตามใบหน้าเปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์และดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับจิ้งจอก9 หางด้วยเหตุนี้ทำให้ลุงมั่นใจว่าโคโตยุกิคือภาชนะไม่ใช่ร่างทรงครับส่วนการที่โคโตยุกิทำไม่สำเร็จนั้นอาจด้วยเหตุผลเพราะโคโตยุกิรักจริงหวังแต่งกับฮินาโกะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่หลอกล่อเจ้าสาวมาเพื่อเพิ่มพลังและสืบทอดอำนาจแต่ทั้งหมดนั้นคือในโลกความหลอนของฮินาโกะที่มองเห็นโคโตยุกิเป็นเทพจิ้งจอก7 หางเมื่อเรื่องดำเนินมาถึงฉากจบที่4จะรู้ว่าโคโตยุกิเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ใส่สูทไปยืนซื้อขนมกินกับเด็กๆครับข้อที่3ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่คอยมาเตือนเราคือใครลุงวิเคราะห์ว่าตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่คอยมาเตือนฮินาโกะอยู่เสมอนั้นสื่อถึงตัวตนที่แท้จริงหรือจิตสำนึกในส่วนลึกที่บริสุทธิ์ของฮินาโกะเองและอาจจะเป็นตัวตนเดิมที่ยังไม่ถูกครอบงำด้วยความกดดันจากครอบครัวสังคมหรือฤทธิ์ของยาเมื่อเป็นจิตสำนึกของฮินาโกะเราจะเห็นตุ๊กตาตัวนี้มาคอยเตือนสติถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงอยู่เสมอไม่ว่าจะเตือนไม่ให้เชื่อใช้จิ้งจอกหรือแม้แต่ยับยั้งความรุนแรงของฮินาโกะที่กำลังจะกระทำอาจจะเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกความแค้นความกดดันกลืนกินจนทำลายล้างทุกอย่างแม้แต่ตัวเองและที่ลุงจับสังเกตคือเมื่อใดก็ตามที่ฮินาโกะละเลยคำเตือนของตุ๊กตา
เราก็จะได้เห็นความล้มเหลวและนำพาฮินาโกะไปสู่ความเลวร้ายอยู่บ่อยๆข้อที่ 4ทำไมถึงใช้ดอกฮิกังบานะสื่อความหมายในภาคนี้ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นดอกฮิกังบานะหรือชื่อสไปเดอร์ลิลลี่ในภาษาอังกฤษหรือพลับพลึงแมงมุมในชื่อไทยถือว่าเป็นดอกไม้แห่งความตายโดยมากจะปรากฏตามสุสานเพราะคนญี่ปุ่นนิยมการจัดการศพด้วยการฝังมากกว่าการเผาฮิกังบานะมียางที่เป็นพิษซึ่งคนญี่ปุ่นนิยมปลูกไว้รอบหลุมศพเพื่อเป็นวิธีป้องกันสัตว์ไม่ให้มาคุ้ยหลุมศพโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกตัวตุ่นนอกจากนี้ความเชื่อในศาสนาพุทธแบบชินโตยังเล่าถึงแม่น้ำซันสึที่กั้นระหว่างฝั่งคนเป็นหรือที่เรียกว่าชิกังออกจากฝั่งคนตายหรือเรียกว่าฮิกังซึ่งฝั่งคนตายจะเต็มไปด้วยดอกฮิกังบานะเบ่งบานรอต้อนรับวิญญาณที่จะข้ามไปโดยถือว่าเป็นดอกไม้ที่จะนำทางดวงวิญญาณให้ไปเกิดใหม่นอกจากจะถูกเชื่อมโยงกับความตายแล้วฮิกังบานะยังมีความหมายเกี่ยวกับการหลงใหลในความรักจิตใจที่จมอยู่ในห้วงคำนึงโหยหาเฝ้ารอการพบกันใหม่แม้วันนั้นจะไม่มีทางมาถึงด้วยเช่นกันและความหมายนี้ก็สอดคล้องไปกับลักษณะทางกายภาพของดอกฮิกังบานะเองด้วยเพราะดอกและใบของฮิกังบานะจะไม่ขึ้นพร้อมกันดอกฮิกังบานะจะผลิบานหลังจากที่ลำต้นผลัดใบจนหมดแล้วเท่านั้นสะท้อนลักษณะของการพัดพรากและไม่มีวันได้บรรจบกันรวมไปถึงฮิกังบานะเป็นดอกไม้ที่สวยงามแต่มีพิษร้ายซ่อนอยู่เมื่อเชื่อมโยงกับเนื้อหาในเกมที่มีทั้งการหลงใหลในความรักที่สวยงามความตายและการพัดพรากลุงเชื่อว่านี่อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้สร้างนำดอกฮิกังบานะมาใช้ในเกมครับข้อที่ 5โลกความเป็นจริงกับโลกหลอนใน Dark Shrine มีความหมายอย่างไรลุงตีความแบบนี้ครับความรู้สึกผิดบาปความกลัวความลังเลความรู้สึกอยากเป็นอิสระทั้งหมดนี้ทำให้ฮินาโกะเกิดการแตกแยกในจิตใจออกเป็น2 ส่วนโดยร่างที่อยู่ในโลกความเป็นจริงคือจิตใจของฮินาโกะที่ไม่ยอมรับสิ่งที่ต้องทำตามขนบของหมู่บ้านที่บีบบังคับให้ผู้หญิงต้องเสียสละอิสรภาพเพื่อครอบครัวจึงพยายามต่อสู้ดิ้นรนดังนั้นฉากหลังของฮินาโกะร่างมนุษย์ที่เราเห็นจะยังคงเดินเรื่องอยู่ในหมู่บ้านเอบิซึงาโอกะแต่เพราะเป็นโลกจริงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นและการสังหารหมู่ในฉากจบแรกมันเกิดขึ้นในโลกจริงสิ่งที่เห็นในเกมตอนที่ฮินาโกะสังหารทุกคนในโลกหลอนอาจเป็นเพียงภาพหลอนที่ฮินาโกะมองเห็นขณะที่กำลังลงมือก่อเหตุในโลกจริงก็ได้ครับส่วนอีกร่างหนึ่งที่อยู่ในศาลเจ้า Dark Shrine อาจเกิดจากความรู้สึกผิดบาปความกลัวหากไม่ทำตามขนบจึงยอมเลือกที่จะแต่งงานกับเทพจิ้งจอกจะเห็นได้ว่าพวกจิ้งจอกแทบไม่ออกมาให้เห็นในโลกจริงเลยโดยเฉพาะตัวชายจิ้งจอกโคโตยุกิและสภาพภายในโลกนี้มักจะเต็มไปด้วยความสวยงามเป็นระเบียบอลังการแต่กลับมืดมิดราวกับขุมนรกสามารถเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพว่าการต้องแต่งงานเข้าตระกูลจิ้งจอกนี้ฮินาโกะอาจจะมีความมั่งคั่งได้ทุกอย่างดังปรารถนาแต่ก็ต้องจมอยู่กับความมืดมนเพราะโดนกดขี่ให้ยอมจำนนในฐานะสตรีตามขนบและวิถีของตระกูลจิ้งจอกนอกจากนี้สามารถเป็นโลกที่สะท้อนความรู้สึกที่บิดเบี้ยวภายในของฮินาโกะที่มีต่อบุคคลรอบตัวในชีวิตจริงดังที่เราเห็นวิธีการฆ่าเพื่อนๆของฮินาโกะนั่นอาจเป็นความรู้สึกลึกๆที่ฮินาโกะมีต่อเพื่อนแต่ซ่อนเก็บมันไว้อีกทั้งโลกนี้ยังสามารถตีความเป็นแกนกลางของคำสาปเป็นที่ที่ฮินาโกะต้องมาทำการตัดสินใจครั้งสุดท้ายในแต่ละฉากจบครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 6ดาบวิญญาณหรือดาบศักดิ์สิทธิ์สามารถสื่อความหมายถึงอะไรได้บ้างตามบันทึกที่เราค้นพบในเกมจะพบว่าดาบวิญญาณหรือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกพบณต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หลังจากเราทำเควสดาบจนจบจะมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเอบิซุงาโอกะย้อนไปเกือบ1,000 ปีมีการกล่าวถึงว่าดาบนี้อาจถูกทิ้งไว้ในบริเวณนี้โดยทหารของตระกูลไทระจากยุคเฮอันซึ่งเป็นตระกูลนักรบเก่าแก่ของญี่ปุ่นซึ่งถูกผนวกรวมเข้ากับความเชื่อทางจิตวิญญาณของเมืองทำให้มันมีพลังในการต่อต้านเทพจิ้งจอกดาบนี้จึงเป็นอาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติและสามารถใช้ต่อกรกับพลังของเทพเจ้าจิ้งจอกและวิญญาณของซึคุโมะงามิได้ดาบเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดดังนั้นในเชิงสัญลักษณ์ฮินาโกะสามารถใช้ดาบนี้ในการตัดขาดสายสัมพันธ์ที่ถูกบีบบังคับไม่ว่าจะเป็นพันธนาการของครอบครัวคำสาปของเทพเจ้าหรือความบ้าคลั่งภายในตัวเธอเองการตีความของลุงเกี่ยวกับดาบนี้น่าจะเปรียบได้กับการตัดสินใจของฮินาโกะหรือแนวทางในการจัดการปัญหาที่อยู่ในจิตใจของตนเองโดยลุงจะแบ่งออกเป็น2ข้อแรกไม่ชำระล้างดาบฮินาโกะเลือกที่จะมีอิสรภาพของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่นหรือเมืองเอบิซึงาโอกะที่กลับมาเกิดภัยพิบัติอีกครั้งหนึ่งในแบบฉากจบที่3ข้อ2เลือกที่จะชำระล้างดาบ
ฮินาโกะเลือกอิสรภาพและความสงบสุขร่วมกันผ่านการยอมรับและแก้ไขปัญหาดังจะเห็นได้จากฉากจบแบบที่2และ4โดยแบบที่2การต่อสู้กับชูจะเป็นการตัดขาดจากอดีตที่ฉุดรั้งเธอไว้และเกิดความสงบสุขร่วมกันระหว่างชูและโคโตยุกิเปรียบได้กับเป็นการยุติศึกระหว่างซึคุโมะงามิกับเทพอินาริหรือเทพจิ้งจอกกับฉากจบแบบที่4ที่ได้รับอิสรภาพปลดแอกจากความกดดันรู้สึกผิดบาปทั้งปวงและเป็นการอยู่ร่วมกันของจิตใจทั้งสองฝั่งของตนเองครับสำหรับใครก็ตามที่รับชมมาจนถึงประโยคที่ลุงกำลังพูดอยู่นี้ไม่ว่าคุณจะดูไปพักไปหรือย้อนกลับมาดูใหม่หรือจะดูรวดเดียวจนจบลุงก็ดีใจที่แวะมาดูคลิปนี้ของลุงต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับลุงพยายามทำเต็มที่ที่สุดที่จะตีความออกมาให้ได้มากที่สุดตามที่ลุงเข้าใจยอมรับว่าคลิปนี้เป็นคลิปอันดับต้นๆที่ทำเอาลุงหมดสภาพเลยครับกว่าจะทำเสร็จเพราะ Silent Hill เป็นเกมที่ตีความได้อย่างอิสระจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับและด้วยความที่เกมมันเป็นแบบนี้ลุงยินดีที่จะรับฟังการวิเคราะห์ตีความจากทุกคนในรูปแบบอื่นๆสามารถมาแชร์กันได้ในเม้นต์ใต้คลิปนี้เลยครับใครที่ชอบคลิปนี้ที่ลุงทำก็ช่วยสนับสนุนเป็นแรงใจให้ลุงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนขอให้เล่น Silent Hill F ให้สนุกนะครับบ๊ายบาย